ตรีแม้ว่านี่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุดการพูดคุยเรื่องจิตวิญญาณในสมองแต่คืนนี้จะไม่ค่อยมีวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมองมากนักคืนนี้จะเน้นไปที่มนุษยวิทยาการทำงานของสมองและฟิสิกส์ฉันอยากจะเริ่มต้นด้วยการบอกว่าแนวคิดที่ฉันจะนำเสนอให้คุณคืนนี้ฉันทำงานมาตั้งแต่ปี 1985 ซึ่งทำให้เหมือนกับว่า 23 ปีที่ฉันพยายามรวบรวมแนวคิดเหล่านี้เข้าด้วยกันจริงๆแล้วมันก็มาถึงบทสรุปในปี 1999 หรือ 2000 เมื่อแนวคิดที่ผมจะนำเสนอคืนนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารการศึกษาเรื่องใกล้ตายชื่อของวารสารนั้นคือโครงสร้างและหน้าที่ของประสบการณ์ใกล้ตายและสมมติฐานการกลับชาติมาเกิดของอัลกอริทึมมันฟังดูเวียนหัวมากแต่คุณต้องเขียนแบบนั้นเวลาเขียนวารสารเมื่อบทความนี้ได้รับการตีพิมพ์และนี่คือบทความทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการตรวจสอบโดยผู้ทรงคุณวุฒิเมื่อตีพิมพ์ที่นั่นและวารสารได้ทบทวนทฤษฎีการกลับชาติมาเกิดแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารตั้งแต่นั้นมาการกลับชาติมาเกิดกลายเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ให้นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันเองทั้งเพื่อดูว่าเห็นด้วยหรือไม่ดูว่าจะเจออะไรผิดปกติหรือไม่และหวังว่าจะตกลงกันในที่สุดว่าสมมติฐานคือถูกต้องเอาล่ะฉันจะเริ่มด้วยการบอกว่าสมมติฐานที่ฉันกำลังจะนำเสนอนั้นเป็นสมมติฐานพื้นฐานข้อหนึ่งที่ฉันตั้งขึ้นและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์โดยปราศจากสมมติฐานบางอย่างหากคุณไม่ชอบสมมติฐานคุณควรปล่อยให้งานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่ตามลำพังเพราะเขาใช้สมมติฐานหลายประการในการสร้างสัมพัทธภาพมันเป็นส่วนมาตรฐานของวิธีการทางวิทยาศาสตร์สมมติฐานของฉันคือประสบการณ์ใกล้ตายเรื่องราวและรายงานที่มาจากผู้ที่เสียชีวิตทางคลินิกแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ประสบการณ์ใกล้ตายเท่านั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ประสบการณ์ที่คนเกือบตายจะมีสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่ใช่แค่ประสบการณ์ใกล้ตายเท่านั้นสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่สะท้อนถึงกระบวนการตายที่เกิดขึ้นจริงในมนุษย์ดังนั้นหากคุณตายแล้วไม่กลับมาคุณก็จะได้รับประสบการณ์แบบเดียวกับผู้ที่ตายแล้วกลับมาอีก นี่เป็นสมมติฐานที่สำคัญและมีนักวิจัยบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับฉันในประเด็นนี้ พวกเขาคิดว่าประสบการณ์ใกล้ตายไม่เกี่ยวอะไรกับความตาย เราไม่สามารถสรุปได้เนื่องจากไม่มีหลักฐานขั้นสุดท้าย สมมติฐานนี้ทำให้ฉันใช้หลักฐานและประสบการณ์จากผู้ที่เสียชีวิตและกลับมามีชีวิตอีกครั้งเป็นหลักฐานในการสร้างทฤษฎีที่เราจะพิจารณาในคืนนี้ ความคิดเรื่องการกลับชาติมาเกิดมีต้นกำเนิดในประวัติศาสตร์มากมาย ชาวกรีกเชื่อในเรื่องนี้ส่วนพวกนอสติกคริสเตียนดูเหมือนจะยอมรับสิ่งนี้ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแต่ต้นกำเนิดของทฤษฎีนี้ดูเหมือนจะมีต้นกำเนิดในอินเดียก่อนสมัยพระพุทธเจ้า จากประสบการณ์ของพวกเขาในความเข้าใจของพวกเขารู้สึกว่าประสบการณ์ที่มาถึงผู้คนอย่างลึกซึ้งในการทำสมาธิเป็นประสบการณ์ที่เปิดประตูแห่งความตายและทำให้พวกเขามองไปยังอีกด้านหนึ่งได้ สภาวะจิตสำนึกอันลึกซึ้งที่พวกเขาจะเข้าถึงได้ในระหว่างการทำสมาธิโยคะและอื่นๆแสดงให้เห็นอย่างแท้จริงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอาณาจักรหลังความตายมีความจริงอยู่บ้างในเรื่องนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วประสบการณ์ใกล้ตายไม่เพียงพอสำหรับพวกเขาพวกเขาจำเป็นต้องสร้างแนวคิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายจากคนที่ได้เห็นมันโดยตรงพวกเขารู้สึกว่าการทำสมาธิโยคะการฝึกจิตวิญญาณทุกรูปแบบสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าอัสนะจริงๆแล้วเป็นวิธีเอาชนะความตายด้วยการทำลายวงจรแห่งการเกิดการตายและการเกิดใหม่และอื่นๆแนวคิดเรื่องชีวิตหลังความตายทั้งหมดของพวกเขามีพื้นฐานมาจากประสบการณ์ที่ผู้คนไม่ได้รับในระหว่างประสบการณ์ใกล้ตายแต่ในการทำสมาธิซึ่งเป็นอีกบริบทหนึ่งโดยสิ้นเชิงแม้ว่าจะมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนในการทำสมาธิซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในประสบการณ์ใกล้ตายเช่นกันแต่การทับซ้อนกันยังไม่เพียงพอ พ
วกเขาพลาดไปแล้วจริงๆสำหรับฉันจุดเริ่มต้นอยู่ที่นี่ชาร์ลส์ดาร์วินสิ่งที่ดาร์วินพูดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในที่นี้ก็คือพฤติกรรมของมนุษย์ความสามารถของมนุษย์สิ่งใดก็ตามที่มนุษย์หรือสายพันธุ์อื่นทำหรือมีเกี่ยวกับพวกมันล้วนเป็นผลมาจากประวัติศาสตร์ต่อวิวัฒนาการของพวกเขาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาเผชิญผ่านประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของพวกเขาคำถามก็คือและนี่คือคำถามล้านดอลลาร์ที่ฉันจะถามคุณในวันนี้สิ่งนี้ทำให้ฉันเริ่มต้นในปี1985เมื่อคิดถึงคำถามนี้ฉันก็พูดว่าว้าวน่าทึ่งมากฉันสามารถเปลี่ยนโลกได้ถ้าฉันตอบคำถามนี้และคำถามก็คือถ้าการกลับชาติมาเกิดเป็นจริงถ้ามันเกิดขึ้นจริงและถ้าชาวดาร์วินพูดถูกการกลับชาติมาเกิดเป็นการปรับตัวทางวิวัฒนาการที่มีส่วนช่วยให้เผ่าพันธุ์เราอยู่รอดณจุดใดจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของเราไม่ใช่หรือมันคุ้มค่าที่จะปล่อยให้เข้ามาสักครู่หากมีสิ่งที่เรียกว่าการกลับชาติมาเกิดและทุกสิ่งเกี่ยวกับสายพันธุ์ของเรามาจากวิวัฒนาการของเราการกลับชาติมาเกิดเป็นผลจากวิวัฒนาการทางชีววิทยากระบวนการเดียวกับที่ทำให้เรามองเห็นด้วยตาสองตาท่าทางตั้งตรงความสามารถในการเดินตามที่เราทำภาษาของเราทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเราล้วนมาจากวิวัฒนาการเรากลับชาติมาเกิดแต่เพราะธรรมชาติของวิวัฒนาการของเราพฤติกรรมนี้ที่ตายด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเพื่อจุดประสงค์บางอย่างเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถสังเกตได้โดยตรงโดยไม่ตายเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการกลับชาติมาเกิดขึ้นสิ่งที่เราทำได้คือพิจารณาความได้เปรียบทางวิวัฒนาการคุณค่าในแง่ของความอยู่รอดที่การกลับชาติมาเกิดจะมอบให้เราจากนั้นจึงพิจารณากลไกวิวัฒนาการว่ามันทำงานอย่างไรสิ่งนี้จะทำให้ทฤษฎีมีพลังในการอธิบายสิ่งหนึ่งที่มีแนวโน้มที่จะเป็นจุดเด่นของทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่ดีก็คือมันสามารถอธิบายได้มากมายหวังว่าจะมากกว่ารุ่นก่อนๆแนวคิดก่อนหน้าที่ฉันจะนำเสนอคืนนี้ซึ่งฉันอยากจะเรียกมันว่าการกลับชาติมาเกิดของดาร์วินคือแนวคิดเรื่องบาปคุณธรรมสวรรค์นรกพระเจ้าการพิพากษาและความคิดที่ซับซ้อนทั้งหมดนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีทฤษฎีที่ดีพอที่จะอธิบายสิ่งต่างๆได้ดีกว่าแนวคิดที่ซับซ้อนนั้นอธิบายได้ในแง่ของการกลับชาติมาเกิดแบบดั้งเดิมฉันอ่านเรื่องที่บอกฉันว่าถ้าฉันกินหมูฉันก็อาจเกิดใหม่เป็นหมูได้หากฉันตกแมลงวันมากเกินไปฉันอาจจะเกิดใหม่เป็นแมลงก็ได้เป็นแนวทางในการผลักดันผู้คนให้มีศีลธรรมและนั่นแตกต่างจากแนวทางสู่ความจริง ประสบการณ์ใกล้ตายเป็นหลักฐานว่าการกลับชาติมาเกิดควรจะสามารถอธิบายได้ว่ามันถูกต้องหรือไม่ฉันกำลังพูดถึงประเพณีการกลับชาติมาเกิดไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังพิจารณาในคืนนี้เมื่อฉันเรียนรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตายฉันรู้ว่านี่เป็นหลักฐานประเภทหนึ่งที่ทฤษฎีการกลับชาติมาเกิดแบบคลาสสิกและแน่นอนว่าแนวคิดเรื่องสวรรค์นรกและพระเจ้าแห่งการพิพากษาไม่เคยสามารถทำได้มันธรรมดาไม่พอดี มีความผิดปกติพื้นฐานเกิดขึ้นและสำหรับผู้ที่ไม่มีคำนั้นในคำศัพท์ในการทำงานฉันจะเล่าให้คุณฟังสั้นๆความผิดปกติคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิทยาศาสตร์และสาขานั้นไม่มีคำอธิบายฉันจะไม่สร้างภาระให้คุณด้วยความผิดปกติมากมายแต่มีบางอย่างที่ทฤษฎีการกลับชาติมาเกิดแบบดั้งเดิมประเพณีเทวนิยมของศาสนายิวคริสต์และอิสลามไม่สามารถอธิบายได้ มีบางสิ่งที่นักวิจัยประสบการณ์ใกล้ตายไม่สามารถอธิบายได้ ฉันมีสิ่งพิมพ์หลายฉบับในวารสารเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องใกล้ตาย ฉันได้รับอีเมลจากผู้คนตลอดเวลาจากเว็บไซต์ของฉันเกี่ยวกับประสบการณ์เฉียดตาย ฉันได้เผยแพร่เรื่องราวประสบการณ์ใกล้ตายในประเทศไทยเป็นการส่วนตัวซึ่งเป็นกลุ่มวัฒนธรรมอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เคยถูกแตะต้อง ไม่มีใครรู้คำตอบสำหรับคำถามนี้และด้วยเหตุนี้เองที่เราสามารถตายด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งโดยมีประสบการณ์บางอย่างในเมื่อโอกาสในการผสมพันธุ์ทั้งหมดไปในขณะตาย
เราไม่สามารถพูดได้ว่าผู้ที่เสียชีวิตด้วยวิธีนี้รอดชีวิตและผู้ที่เสียชีวิตด้วยวิธีนี้ก็ไม่รอดนี่เป็นตัวกรองปกติของวิวัฒนาการของดาร์วินแต่คุณจะหาคนที่รอดชีวิตจากความตายได้อย่างไรเพื่อจะได้เปรียบที่จะตายแบบนี้แทนที่จะตายแบบนั้นสิ่งนี้ยังคงเป็นความผิดปกติพื้นฐานซึ่งเป็นปรากฏการณ์พื้นฐานที่ไม่สามารถอธิบายได้ในการวิจัยประสบการณ์ใกล้ตายในโลกนี้ถ้าเราเป็นสิ่งมีชีวิตทางชีวภาพผลที่ตามมาของวิวัฒนาการของดาร์วินการคัดเลือกโดยธรรมชาติเป็นไปได้อย่างไรที่เราจะตายด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแทนที่จะตายด้วยวิธีอื่นในเมื่อไม่มีผู้รอดชีวิตจากความตายปัจจุบันมีคนหัวใจวายและถูกช็อคไฟฟ้ากลับมามีสติอีกครั้งมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสจริงๆและแพทย์สามารถรักษาได้แต่จนกระทั่งเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วเกือบทุกคนที่เสียชีวิตก็ยังตายอยู่นี่คือจุดที่ฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันชัดเจนทุกคนเข้าใจไหมว่าทำไมนั่นถึงเป็นปัญหาสำหรับวิทยาศาสตร์การดำรงอยู่ของประสบการณ์ใกล้ตายไม่มากวิธีการวิวัฒนาการแบบคลาสสิกคือสมาชิกบางสายพันธุ์มีลักษณะเฉพาะผู้ที่มีคุณลักษณะดังกล่าวจะสามารถอยู่รอดได้ดีกว่าคนอื่นๆผู้รอดชีวิตดำเนินต่อไปสืบพันธุ์และในที่สุดลักษณะของผู้รอดชีวิตก็เติมเต็มประชากรทั้งหมดเราจะเลือกคนที่ตายทางหนึ่งจากคนที่ตายอีกทางหนึ่งได้อย่างไรเพราะหลังจากที่คุณตายไปแล้วจะไม่มีโอกาสได้ผสมพันธุ์อีกต่อไปจึงไม่มีโอกาสที่จะถ่ายทอดยีนของคุณต่อไปแล้วถ้ามีองค์ประกอบทางพันธุกรรมในการตายแบบที่มนุษย์ทำแล้วโลกนี้จะถูกแยกออกจากคนที่ตายแตกต่างออกไปได้อย่างไรมันชัดเจนขึ้นเล็กน้อยสำหรับทุกคนหรือเปล่าดีเพราะมันเป็นจุดสำคัญและจริงๆแล้วมันยุ่งยากเล็กน้อยในการอธิบายเพื่อที่จะอธิบายเรื่องนี้ฉันจะต้องดูประสบการณ์เฉียดตายทีละขั้นฉันทำสิ่งนี้ในการพูดคุยครั้งที่แล้วและมันจะเร็วขึ้นนิดหน่อยในครั้งนี้ระยะเริ่มต้นของประสบการณ์ใกล้ตายส่วนใหญ่คือประสบการณ์นอกร่างกายคุณออกจากร่างกายของคุณบ่อยครั้งผู้คนพบว่าตัวเองลอยอยู่ใต้เพดานและมองลงไปที่สถานที่เกิดเหตุและเห็นร่างกายของตัวเองประสบการณ์เหล่านี้บางส่วนไม่รวมถึงสิ่งนั้นแต่อย่างสม่ำเสมอพวกเขามองเห็นสิ่งต่างๆในสภาพแวดล้อมที่พวกเขาจะได้เห็นเมื่อยังมีชีวิตอยู่มันไม่ใช่การเดินทางบนดวงดาวคุณยังคงอยู่ในความเป็นจริงนี้คุณแค่กำลังมองมันจากอีกมุมมองหนึ่งซึ่งอาจเป็นไปได้ด้วยอีกร่างหนึ่งซึ่งเป็นร่างที่บอบบางขั้นต่อไปเรียกว่าอุโมงค์และแท้จริงแล้วคือเรื่องของการเดินทางผ่านอุโมงค์มีแสงสว่างที่ปลายอีกด้านหนึ่งและในที่สุดคุณก็จะผ่านมันไปได้และคุณก็โผล่ออกมาจากอุโมงค์นี่เป็นอีกมุมมองของอุโมงค์ภาพนี้มาจากภาพวาดของจิตรกรชาวดัตช์ฮิโรมิมะบอชอฉันเชื่อว่านี่เป็นผลงานจากศตวรรษที่15และเขามีนิมิตมากมายตลอดช่วงชีวิตของเขาบางคนคิดว่าเขาเสพยาหลอนประสาทจริงๆคนอื่นคิดว่าเขามีประสบการณ์เฉียดตายคนอื่นคิดว่าเขาเป็นโรคจิตเภทและมีแนวโน้มที่จะมองเห็นภาพและภาพหลอนได้ง่ายอุโมงค์เป็นนิมิตทั่วไปมันเป็นอาการประสาทหลอนทั่วไปมันสามารถเกิดขึ้นเองได้ในผู้ป่วยโรคจิตเภทมันสามารถเกิดขึ้นได้กับเทโอทีในพิธีทางศาสนาของชาวอเมริกันอินเดียนอาจเกิดขึ้นได้หลังจากได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะโดนตีหัวก็เห็นดาวฉันได้พูดคุยกับคน2 คนที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและในช่วงเวลาหนึ่งหลังจากการชนพวกเขาไม่เห็นอะไรเลยนอกจากพื้นที่สีดำที่มีจุดแสงเล็กๆฉันไม่ได้อ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวรรณกรรมทางวิทยาศาสตร์ฉันได้พูดคุยกับคนที่เคยมีสิ่งนี้นั่นมันอยู่ถึงขั้นเรียกว่าความว่างเปล่าแต่เช่นเดียวกับอุโมงค์มันมืดรอบขอบและมีแสงสว่างอยู่ตรงกลางและเช่นเดียวกับอุโมงค์ประสบการณ์ดำเนินไปโดยเคลื่อนไปตามอุโมงค์และเคลื่อนไปสู่แสงสว่างซึ่งสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นมากมายประสบการณ์นอกร่างกายก็คือไม่ใช่วิธีเดียวที่จะเริ่มต้นประสบการณ์ใกล้ตายได้และประสบการณ์ใกล้ตายหลายๆอย่างไม่มีอุโมงค์อยู่ในนั้นเลยตอนนี้เรามีขั้นตอนอยู่ 2-3 ขั้นตอนแล้วขั้นต่อไปเกี่ยวข้องกับการอยู่อีกด้านหนึ่งคุณไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงนี้อีกต่อไปคุณอยู่ในความเป็นจริงอีกประการหนึ่งและสิ่งที่เราได้ตรงนี้มาจากนิดหน่อยหนังสือการ์ตูนไทยที่ผู้ชายกำลังคุยกับยามาตุตหนึ่งในคนรับใช้ของยามาเจ้าแห่งยมโลก
และในสถานการณ์เฉพาะนี้ชายคนนั้นกำลังถือฟืนและเขาเหนื่อยมากเขาพูดว่าโอ้ถ้าเพียงชีวิตนี้จะจบลงทันใดนั้นยมทูตก็ปรากฏตัวขึ้นและพูดว่าถ้าเจ้าอยากให้ชีวิตนี้จบข้าจัดให้ได้ทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนใจและอยากจะไปต่อทันทีเมื่อคุณได้พบกับยามาตุสหรืออาจจะก่อนหน้านั้นวัฒนธรรมตะวันตกยมทูตคุณได้พบกับคนที่มาจากอีกฟากหนึ่งไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีความหมายกับคุณก็ตามและเพื่อให้คุณรู้ว่าความจริงนี้คือบทปิดสำหรับคุณยามาทูตหรือที่อินเดียเรียกว่ายมดุษเป็นผู้ส่งสารแห่งจิตวิญญาณของยามาทูตเขาคือคนที่มาและพาคุณไปสู่อีกอาณาจักรหนึ่งการเดินทางเริ่มต้นในโลกนี้และสิ้นสุดในโลกหน้าโดยปกติแล้วจะเป็นการเดินไปตามถนนแต่นี่ไม่ใช่รูปแบบเดียวที่สามารถทำได้ที่นี่เรามีการออกแบบจากเครื่องปั้นดินเผากรีกชิ้นหนึ่งเรามีเพื่อนคนหนึ่งลงเรือไปเยี่ยมชมวัดแห่งหนึ่งเขาจ่ายเงินให้เรือข้ามฟากซึ่งมีชื่อว่าชารอนเพื่อพาเขาข้ามแม่น้ำสติกและเข้าสู่ดินแดนแห่งความตายข้างหลังเขาคุณเห็นเทพเจ้าพุทธอยู่กับเขาคาดูซิอุสผู้เป็นพวกโรคจิตอย่างที่ศัพท์ทางเทคนิคบอกคือไกด์ที่จะพาคุณจากดินแดนแห่งคนเป็นไปสู่ดินแดนแห่งความตายประสบการณ์เหล่านี้ซึ่งเป็นกระบวนการแห่งความตายในระยะนี้เกี่ยวข้องกับการไม่อยู่ในความเป็นจริงนี้อีกต่อไปแต่เป็นการอยู่ในอีกความเป็นจริงหนึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งตอนนี้ในโลกตะวันตกเรามีข้อตกลงที่ค่อนข้างดีสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งมักถูกมองว่าเป็นสวรรค์ด้วยเหตุผลบางประการสวรรค์ของชาวคริสเตียนจึงมีเสากรีกอยู่ในนั้นพื้นที่เต็มไปด้วยเมฆมีเทวทูตศักดิ์สิทธิ์ภาพเสียงเต็มไปด้วยคณะนักร้องประสานเสียงทุกอย่างงดงามและมันก็น่ารื่นรมย์มากคุณอาจเรียกมันว่าสวรรค์ก็ได้อีกครั้งเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นคุณจบความเป็นจริงนี้แล้วตอนนี้คุณอยู่ในอีกความเป็นจริงหนึ่งแล้วและคุณพบกับใครในความเป็นจริงต่อไปคุณได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ผู้มีประสบการณ์ใกล้ตายซึ่งต้องการไปยังอีกฟากหนึ่งของโลกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างและการดำรงอยู่ของแสงสว่างมักถูกระบุว่าเป็นพระเจ้าเราจะเห็นสิ่งที่คล้ายกันเกิดขึ้นเร็วๆนี้ขั้นตอนต่อไปในกระบวนการนี้เรียกว่าการทบทวนชีวิตในการทบทวนชีวิตคุณทบทวนชีวิตของคุณสัมผัสมันอีกครั้งมันจะผ่านไปต่อหน้าต่อตาคุณฉันเคยเห็นคนที่เห็นช่วงต่างๆของชีวิตถูกฉายบนผนังที่มีจอโทรทัศน์หลายสิบจอและแต่ละจอกำลังฉายตอนหนึ่งจากชีวิตของพวกเขาดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงเห็นฉากเหล่านี้ทั้งหมดปรากฏขึ้นทันทีและพวกเขาก็เข้าใจชีวิตที่พวกเขาเพิ่งมีชีวิตอยู่ในทันทีในการทบทวนชีวิตการทบทวนชีวิตประกอบด้วยการอ่านกรรมของคุณจากหนังสือที่ได้รับฉายาว่าหนังสือแห่งกรรมและที่นี่คุณเห็นยามาลอดแห่งยมโลกและปรมาจารย์แห่งยมาทูตกำลังฟังคำวิงวอนจากผู้คนที่ต้องการหาเลี้ยงชีพจากกรรมของพวกเขาดังนั้นคุณต้องหาเลี้ยงชีพด้วยกรรมของคุณดังนั้นคุณต้องหาเลี้ยงชีพด้วยกรรมของคุณดังนั้นคุณต้องหาเลี้ยงชีพด้วยกรรมของคุณรับฟังคำวิงวอนจากคนที่อยากถูกตัดสินเบาๆพวกเขาไม่อยากตกนรกที่ถูกต้มในน้ำมันหรือตกนรกที่ถูกตัดเป็นชิ้นๆหรือการปีนต้นไม้ที่มีหนามแหลมหรือตกนรกที่ถูกเผาทั้งเป็นพวกเขามีนรกมากมายแต่ฉันอยากให้พวกคุณทุกคนเข้าใจว่าของทุกคนที่ได้เห็นการทำมารเหล่านี้ในประสบการณ์ใกล้ตายในอินเดียประเทศไทยและเรื่องราวไม่กี่อย่างที่เรามีจากยุโรปยุคกลางซึ่งความเข้าใจเกี่ยวกับนรกแบบดันเทียนนั้นค่อนข้างธรรมดาไม่มีใครเคยประสบกับการทรมานเหล่านี้ด้วยตนเองพวกเขาได้เห็นมันแต่ไม่ได้สัมผัสมันด้วยตัวเองแม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปด้วยดีก็ตามการเห็นการทรมานเหล่านี้ในนรกไม่ได้เป็นการลงโทษคุณแต่เป็นการถ่ายทอดข้อความถึงคุณว่าขณะนี้คุณอยู่ในอีกโลกหนึ่งต่อไปมีรูปยมทูตอีกรูปนี้ดูเป็นมิตรกว่านิดหน่อยมาจากโปสเตอร์ศาสนาไทยและก็มีตาช่างด้วยฝ่ายหนึ่งว่าบุญอีกฝ่ายว่าบาปตามความสมดุลระหว่างบุญกับบาปหรือคุณธรรมและบาปคุณได้รับมอบหมาย
ให้เกิดใหม่ในทันทีหรือได้ไปเที่ยวบนสวรรค์และพวกเขามีสวรรค์หลายแห่งที่ดูยุติธรรมเพียงเพราะมีนรกมากมายหรือคุณถูกส่งไปเกิดเป็นสัตว์หรืออะไรสักอย่างนี่คือภาพระยะใกล้จากภาพก่อนหน้านั้นคือหนังสือกรรมสิ่งที่น่าสนใจคือยามาซึ่งเป็นเจ้าแห่งยมโลกไม่ได้อ่านหนังสือเรื่องกรรมด้วยตัวเองเขามีนักบัญชีทำสิ่งนั้นให้เขายามายังคงเชื่อมต่อกับบุคคลที่พวกเขากำลังคุยด้วยตาช่างปรากฏในบริบททางวัฒนธรรมอื่นๆเช่นกันที่นี่เรามีอานูบิสเทพเจ้าแห่งยมโลกของอียิปต์ชั่งน้ำหนักอีกดวงหนึ่งภาพลักษณ์ของตาช่างแห่งความยุติธรรมนี้ดูเหมือนจะมาจากตาช่างของความยุติธรรมและความถูกต้องและย้อนกลับไปได้ไกลมากจริงๆและพบได้ในหลายๆวัฒนธรรมภาพนรกหลายแห่งที่เราพบในหลายแห่งภาพนี้มาจากภาษาชวาและเป็นภาพที่ซับซ้อนมากตามที่คุณพบในศิลปะชวาเป็นการยากที่จะระบุสิ่งใดนอกจากนั้นและฉันเชื่อว่าฉันสามารถชี้ให้เห็นเขาได้นี่คือเจ้าแห่งยมโลกด้านหลังเขาคือหนังสือและในแถวหน้าคือบางคนที่ถูกต้มเพื่อเป็นการลงโทษสำหรับบาปของพวกเขาเรามีมันที่จีนโดยที่เขาไม่ได้ชื่อยามะอีกต่อไปเขาเรียกว่ายิงวงเยและเขาเป็นเจ้าแห่งยมโลกด้านหน้าของเขามีม้วนหนังสือสำหรับอ่านบาปและบุญของผู้นั้นในแถวหน้าคุณมีคนถูกทรมานฉันเชื่อว่าสิ่งที่เรามีที่นี่คือบางคนเปลือยเปล่าถูกหอกและเสียบไม้และเมื่อพวกเขาเปลือยเปล่านั่นมักจะเป็นสัญญาณว่าบาปของพวกเขาเป็นเรื่องทางเพศมีบางคนที่มีเรื่องแย่ๆอื่นๆที่ฉันไม่อยากคิดมากแนวคิดเรื่องยมโลกที่มีเจ้าแห่งการพิพากษาจากยมโลกและนรกสำหรับผู้ที่มีบาปต่างกันนี้เราพบได้เกือบทั่วโลกอดันเต้พูดถึงมันในอิตาลีเราเห็นมันในจีนมันเกิดขึ้นในอินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอื่นๆแต่นั่นไม่ได้ป้องกันไม่ให้มันรั่วไหลไปทางตะวันตกคำสอนของคริสเตียนคลาสสิกมาจากหนังสือสองเล่มในพระคัมภีร์2 ข้อในพระคัมภีร์น่าทึ่งมากที่เราได้รับความจริงสมบูรณ์ที่ลึกซึ้งมากเพียงใดจากเพียง2 ประโยคอันแรกมาจากมัทธิว 25.41 แล้วพระองค์จะตรัสแก่พวกเขาทางซ้ายมือด้วยว่าเจ้าถูกสาปแช่งไปจากฉันเข้าไปในไฟนิรันดร์ที่เตรียมไว้สำหรับมารและทูตสวรรค์ของเขาและอีกข้อหนึ่งมาจากหนังสือวิวรณ์มีข้อความว่าผู้ใดที่ไม่มีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิตผู้นั้นจะถูกโยนลงไปในบึงไฟและที่นี่เรามีการ์ตูนหนังสือการ์ตูนที่ฉันจำได้ว่าเคยดูเมื่อตอนที่ฉันอายุไม่เกิน15 ปีและมีพระเจ้าผู้ทรงแสงตรัสว่าจงเปิดหนังสือแห่งชีวิตเถิดไม่ปรากฏชื่อของเขาพระเจ้าทรงพรากไปจากฉันแล้วเจ้าถูกสาปแช่งลงไปในบึงไฟไม่ใช่สิ่งที่ดีมากทั้งหมดนี้เป็นวิธีทบทวนชีวิตส่วนใหญ่เป็นเชิงสัญลักษณ์ในประสบการณ์ใกล้ตายของไทยนั้นจะมีเหตุการณ์1 หรือ 2เหตุการณ์จากชีวิตของบุคคลนั้นที่ถูกจัดวางไว้และจริงๆแล้วเหตุการณ์เหล่านั้นเป็นแบบฉบับของชีวิตทั้งชีวิตของบุคคลนั้นราวกับว่ารูปแบบพฤติกรรมเป็นสาเหตุของการตัดสินไม่ใช่ความผิดบาปโดยเฉพาะในโลกตะวันตกสำหรับคริสตศาสนามันเป็นเรื่องของความบาปโดยเฉพาะมากกว่ามากหากคุณเป็นคาทอลิกคุณจะสารภาพบาปบางอย่างต่อพระสงฆ์และคุณจะได้รับการอภัยโทษและบาปนั้นก็หมดไปถ้าคุณลืมสารภาพบาปถ้าคุณทำอะไรผิดและไม่บอกพระสงฆ์เกี่ยวกับเรื่องนี้คุณยังคงมีบาปนั้นอยู่ในมโนธรรมของคุณ คุณยังมีบาปที่ต้องรับผิดชอบต่อพระพักตร์พระเจ้า บทวิจารณ์เกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ใต้ที่พบบ่อยที่สุดนั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องยากมากที่จะจินตนาการได้และเป็นเรื่องธรรมดามากกว่ามาก1 ชีวิตของคุณผ่านไปต่อหน้าต่อตาคุณ คุณสามารถเห็นมันได้ราวกับว่ามันเป็นหนังที่มีความเร็วสูงมาก แต่คุณก็รับทุกเหตุการณ์และคุณมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ต่อมัน คุณเห็นสิ่งที่คุณทำซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ควรทำคุณจะรู้สึกแย่แม้ว่าจะเป็นเพียงชั่ววินาทีสั้น
ซึ่งเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่อารมณ์ความรู้สึกยังคงอยู่ตรงนั้นสิ่งต่อไปคือคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ทั้งชีวิตของคุณในทันทีมีเพียงมุมมองที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นคุณไม่ได้สัมผัสชีวิตของตัวเองโดยตรงเหมือนครั้งคราวที่มันเกิดขึ้นคุณกำลังประสบกับมันอีกครั้งด้วยเนื้อหาทางอารมณ์อื่นๆโดยที่ก่อนที่คุณจะโกรธและรู้สึกว่ามีใครบางคนสมควรได้รับความโกรธการตะโกนหรือการกระทำที่โกรธของคุณบัดนี้คุณได้ประสบกับสิ่งนั้นและสิ่งนี้อีกครั้งในจิตสำนึกของคุณความโกรธนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดคุณจะรู้สึกแตกต่างออกไปเมื่อคุณได้สัมผัสประสบการณ์ทั้งชีวิตอีกครั้งในทันทีหลังจากการทบทวนชีวิตแล้วก็เกิดประสบการณ์เหนือธรรมชาติประสบการณ์เหนือธรรมชาติมีรูปแบบและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะว่ามันมักจะมาถึงจุดสิ้นสุดและไม่ใช่ว่าประสบการณ์ใกล้ตายทุกครั้งจะไปถึงจุดนั้นได้ก่อนที่บุคคลนั้นจะฟื้นขึ้นมาหนึ่งในนั้นคือบันทึกของเคชิในบันทึกของเคชิคุณสามารถอยู่ในห้องโถงขนาดมหึมาและทุกสิ่งที่คุณอยากรู้จะถูกเปิดเผยแก่คุณคุณคิดถึงคำถามหนังสือก็สามารถปรากฏขึ้นได้เปิดเพจแล้วมีคำตอบของคุณในวัฒนธรรมอื่นๆที่ภูมิปัญญาสูงสุดมาจากแหล่งต่างๆกันและผู้คนไม่คุ้นเคยกับการใช้จิตสำนึกของตนเองเป็นแหล่งที่มาของคำอธิบายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสำหรับสิ่งต่างๆความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตที่นั่นคำสอนทางศาสนาเป็นบ่อกเกิดของปัญญาอันสูงสุดหากคุณได้สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับจักรวาลจริงๆสิ่งที่คุณทำคือการได้รับคำสอนทางศาสนาในที่นี้เรามีพระภิกษุผู้แสดงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแก่พระเจ้าสององค์องค์หนึ่งคือพระอินทร์สีน้ำเงินและอีกองค์ผมเชื่อว่าคือพระศรีอรยาซึ่งแท้จริงแล้วเป็นพระเมสสิยานิกพระพุทธเจ้ามาผู้กอบกู้แบบที่ยังไม่เกิดในวัฒนธรรมอื่นๆคุณอาจพบว่าตัวเองได้ไปเที่ยวเมืองคริสตัลหรือเมืองที่สร้างขึ้นจากแสงสว่างทั้งหมดและสิ่งที่คุณต้องการรู้จะถูกเปิดเผยในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น แล้วก็มีอันนี้ซึ่งไม่ได้มาจากประสบการณ์เหนือธรรมชาติของเพื่อนคนนั้นแต่แสดงให้เห็นสิ่งที่เขาเห็นได้ดีพอสมควรชื่อของเขาคือเมลอนโทมัสเบเนดิกต์และในขณะที่เขากำลังมีประสบการณ์เขาจะนึกถึงบางสิ่งที่เขาต้องการจะเข้าใจและรูปร่างจะปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาเป็นรูปทรงเรขาคณิตและรูปร่างนั้นก็จะสื่อความหมายตามรูปแบบและการเคลื่อนไหวของมันคำถามอะไรก็ตามที่อยู่ในใจของเขาเขาถามบางอย่างที่ลึกซึ้งเขาถามประมาณว่าเราจะรักษาร่างกายมนุษย์ทั้งหมดได้อย่างไร หากทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลแล้วอะไรคือสาเหตุของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คุณมีชาวยิว6 ล้านคนชาวยิปซี2 ล้านคนและเฉลยศึกชาวรัสเซีย5 ล้านคนที่อดอาหารจนตายเพื่ออธิบายในแนวคิดนี้ว่าทุกสิ่งมีวัตถุประสงค์ประสบการณ์เหนือธรรมชาติบางอย่างก็ดีกว่ามากอันนี้ผมทิ้งไปไม่ได้นี่คือการทัวร์ชมจักรวาลของโมฮัมเหม็ดหรือที่เรียกว่าภาพลวงตาของเขาอย่าสับสนกับภาพลวงตาพระองค์เสด็จสู่สวรรค์และพบกับอับราฮัมโมเสสและศาสดาพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เสด็จมา ประเด็นที่จะอธิบายสั้นๆด้วยวิธีนี้และมันก็ไม่ได้สั้นนักหรืออย่างที่ผมเห็นเมื่อมองดูนาฬิกาก็คือแต่ละช่วงของประสบการณ์ใกล้ตายมีหน้าที่กระบวนการตายเป็นผลมาจากการปรับตัวทางวิวัฒนาการสิ่งที่เรานำมาใช้เป็นการปรับตัวในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของเราล้วนทำหน้าที่เพื่อบางสิ่งบางอย่างภาษาฟังก์ชันที่ช่วยให้เราสื่อสารกันทำหน้าที่รักษาวัฒนธรรมของเราให้ผูกพันกันและวัฒนธรรมของเราทำหน้าที่เป็นกลยุทธ์วิวัฒนาการของเราเรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยการอยู่ด้วยกันทุกสิ่งที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันก็ช่วยให้เราอยู่รอดได้ การได้นั่งเฉยๆสนุกสนานกับเพื่อนฝูงอยากอยู่ร่วมกับคนอื่นแม้ว่าจะไม่มีจุดหมายก็ตามช่วยให้เราอยู่รอดได้เราจะดูฟังก์ชันของระยะเหล่านี้ทีละขั้นตอนประการแรกคือประสบการณ์นอกร่างกายด้วยกล้องส่องอัตโนมัติประสบการณ์นอกร่างกายที่คุณเห็นตัวเองและภาพวาดที่ซับซ้อนเล็กน้อยนี้แสดงให้เห็นบุคคลหนึ่งจริงๆแล้วมันเป็นภาพร่างที่ทำโดยผู้มีประสบการณ์ใกล้ตายและมีคนคนหนึ่งภาพแสดงมุมมองของผู้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายและตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉินที่กำลังถูกกระตุ้นด้วยไฟฟ้าหรืออาจจะเป็นห้องผ่าตัดจริงๆแต่นั่นล่ะไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อยในการวาดภาพคุณมองเห็นตัวเองการมองเห็นตัวเองเมื่อคุณออกจากร่างกายมีหน้าที่อะไร
คุณรู้ว่าคุณตายแล้วและสิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าคุณตายแล้วเพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณตายแล้วอะไรก็ตามที่ตามมานั้นไม่สมเหตุสมผลคุณเต็มไปด้วยคำถามเกิดขึ้นที่นี่คืออะไรนี่เป็นภาพหลอนหรือไม่มีใครทำบางอย่างหล่นในเครื่องดื่มของฉันหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นแต่ในประสบการณ์ใกล้ตายของไทยซึ่งตอนแรกมักเป็นเรื่องของการถูกคนรับใช้ของยมโลกพาไปยมโลกสิ่งแรกที่ยมทูตจะบอกพวกเขาหรือคนรับใช้ของยามะจะบอกพวกเขาคือคุณตายแล้วคุณตายแล้วฉันมาพาคุณลงนรกเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นศพเพื่อนมากับฉันด้วยไม่สำคัญว่าเอกสารของคุณจะเป็นระเบียบหรือไม่คุณพร้อมจะไปด้วยกันขั้นต่อไปคืออุโมงค์อีกครั้งเช่นเดิมหรือความว่างเปล่าหรือที่เดินไปตามถนนกับคนรับใช้ของเจ้าแห่งยมโลกขณะนี้คุณกำลังย้ายจากโลกนี้ไปสู่อีกโลกหนึ่งคุณกำลังทำการเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะไปที่ไหนสักแห่งขั้นต่อไปคุณอยู่ในสถานที่แห่งความตายนั่นจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของคุณสิ่งที่กล่าวคือตอนนี้คุณอยู่ในความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งแล้วทำให้ง่ายมากที่จะละทิ้งกฎเกณฑ์ของความเป็นจริงนี้เมื่อคุณตายและอยู่บนสวรรค์และคุณกำลังเผชิญหน้ากับพระเจ้าหรือต้องเผชิญกับเจ้าแห่งยมโลกผู้ตัดสินและโกรธแค้นคุณไม่คาดหวังความยุติธรรมเมื่อคุณอยู่ที่นี่ในชีวิตนี้คุณไม่คาดหวังความยุติธรรมในอีกด้านหนึ่งคุณได้รับสิ่งที่คุณได้รับและเนื่องจากคุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วมันง่ายกว่าที่จะยอมรับว่าคุณกำลังใช้ชีวิตตามกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันดังนั้นคุณจึงไม่ต้องต่อต้านกระบวนการนี้ความเป็นแสงสว่างรูปเทพเจ้าที่สุขสว่างสุขใสอีกรูปหนึ่งหรือรูปแห่งความมืดมิดนี่คือการแสดงความเป็นอยู่ในความมืดของชาวพุทธแบบทิเบตนี่คือการแสดงของชาวพุทธในทิเบตของยมราชเจ้าแห่งยมโลกผู้ที่เติบโตเป็นโฮมาหรือโฮวูเมื่อเขาไปถึงทิเบตเหล่านี้คือผู้ชายที่โดดเด่นพวกเหล่านี้มีพลังคุณไม่เถียงกับพวกเขาคุณไม่เห็นด้วยกับพวกเขาสิ่งที่พวกเขาพูดไปมันไม่ได้สร้างความแตกต่างใดๆไม่ว่าเมื่อคุณยังมีชีวิตอยู่คุณจะเป็นนายพลหรือเป็นซีอีโอของบริษัทขนาดใหญ่หรือเป็นประธานของบริษัทหรืออะไรก็ตามเมื่อคุณไปถึงอีกด้านหนึ่งมีคนอื่นที่เป็นอัลฟาชายและคุณก็รับคำสั่งและนั่นทำให้ง่ายขึ้นมากในการดำเนินกระบวนการที่เป็นกระบวนการตายต่อไปคือประสบการณ์เหนือธรรมชาติประเด็นคืออะไรเหตุผลก็คือเพราะวัฒนธรรมในโลกของเราและประเพณีทางศาสนาของเรามากมายบอกเราว่าเมื่อคุณตายความลึกลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผยจะไม่มีความลับคุณจะได้รับความเข้าใจอย่างใด หากคุณตายและคุณไม่มีสิ่งใดเลยหากคุณยึดมั่นในสิ่งนั้นหากคุณต้องการเข้าใจสิ่งพื้นฐานของโลกนี้จริงๆและคุณไม่ได้รับมันในกระบวนการตายตามปกติคุณสามารถได้รับส่วนขยายเล็กๆน้อยๆที่คุณจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้คุณรู้สึกอิสระที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทั้งหมดนี้คือการรู้สึกว่าชีวิตของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้วและนั่นจะยังไม่เสร็จสิ้นจนกว่าคุณจะรู้สึกว่ากระบวนการแห่งความตายนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว และถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับคำอธิบายในเรื่องต่างๆ เช่น การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ความไร้มนุษยธรรมของมนุษย์ต่อมนุษย์สงครามความชราภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งหมดที่เราต้องเผชิญเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่มันจะเป็นเรื่องยากที่จะปล่อยไป ฉันจะเปลี่ยนเรื่องเล็กน้อยที่นี่ ขอย้ำอีกครั้งว่าคุณลักษณะแต่ละอย่างของสายพันธุ์ของเราเป็นผลมาจากการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการ ที่นี่เรามีนิ้วหัวแม่มือที่ตรงข้ามได้ โดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก เราสามารถใช้มีดผ่าตัดได้เราใช้เครื่องมือได้ มนุษย์มีการควบคุมการเคลื่อนไหวที่ดีกว่าสัตว์ เราสามารถทำสิ่งต่างๆด้วยมือและตาที่มีขนาดต่ำกว่ามิลลิเมตรได้ ต้องใช้ประสบการณ์และการฝึกฝนในภาคสนามบ้างแต่คุณสามารถไปถึงจุดนั้นได้ สมองของเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จริงๆแล้วสำหรับขนาดร่างกายของเราสมองไม่ได้ใหญ่กว่านี้มากนักแต่มันซับซ้อนกว่ามากพับมากขึ้นพื้นผิวมากขึ้นโครงสร้างที่ลึกกว่านั้นมีสิ่งหลายอย่างเช่นนิวเคลียสและชั้นต่างๆมากขึ้น เมื่อเราเกิดมาเป็นสายพันธุ์สมองสองส่วนของเราจะเปลี่ยนไปมากกว่าส่วนอื่น
กลีบหน้าผากเหนือตาและกลีบขมับเหนือหูศูนย์ภาษาอยู่ทางด้านซ้ายบนกลีบขมับเรามีภาษาใหม่เมื่อส่วนต่างๆของสมองเปลี่ยนไปทักษะการจำของเราถูกขยายอย่างมากเราก็สามารถอ่านออกเขียนได้เราต้องจดจำสิ่งที่เราพูดกับผู้คนและวิธีที่เราเกี่ยวข้องกับพวกเขามากกว่าสายพันธุ์ใดๆที่มาก่อนเราความทรงจำของเราได้รับการอัปเกรดทักษะทางสังคมของเราได้รับการอัปเกรดเราก็ฉลาดขึ้นมากแน่นอนว่าเราสามารถทุบหินให้แหลมคมได้หนังดิบแช่น้ำแล้วเอาหินนั้นแล้วโจมตีด้วยมีดแต่เราไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรสิ่งที่ต้องใช้สติปัญญาจริงๆคือการบอกภรรยาของคุณว่าคุณจะกลับมาภายในครึ่งชั่วโมงกลับมาบ่าย2 โมงอย่างเมาหมายและพบว่าเธอรอคุณอยู่เมื่อคุณมาถึงพร้อมกับลิปสติกติดปกเสื้อของคุณแล้วจึงโกหกเธอเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดในลักษณะที่ชักชวนเธอไม่ให้โยนคุณออกไปนั่นต้องใช้สติปัญญาต้องใช้สติปัญญาในการบอกภรรยาว่าคุณจะกลับมาภายในครึ่งชั่วโมงการมีศัตรูเป็นเรื่องง่ายฉันเกลียดเธอเธอเกลียดฉันโยนหินใส่กันแล้วกลับบ้านกันเถอะการมีเพื่อนมันซับซ้อนมีคนกำลังถ่ายวิดีโอนี้เรามีข้อตกลงกันเรามีสิ่งที่นักมนุษยวิทยาเรียกว่าพันธมิตรทางสังคมที่ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาทำและฉันก็ทำในสิ่งที่ฉันทำและต่อมาจะมีการตอบแทนซึ่งกันและกันระหว่างเรามีพันธมิตรทางสังคมที่ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาทำและฉันก็ทำในสิ่งที่ฉันทำการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในด้านสติปัญญาของมนุษย์คือการเชื่อมโยงกับผู้อื่นและเนื่องจากเกือบทุกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประสบการณ์ใกล้ตายนั้นถูกกระตุ้นโดยการกระตุ้นสมองกลีบขมับจึงเป็นไปได้มากว่ากระบวนการตายในมนุษย์ที่เกิดขึ้นเมื่อถึงจุดหนึ่งซึ่งฉันจะไปถึงในไม่ช้านี้เช่นกันส่วนหนึ่งของการอัปเกรดสมองของเราการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในสมองกลีบขมับของเราความสามารถในการรับประสบการณ์ใกล้ตายภาษาทักษะการจำการเกิดขึ้นของสิ่งที่นักมนุษยวิทยาเรียกว่าวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและภาษาที่มีคำนามกริยาไวยากรณ์และแม้แต่สำนวนและคำหยาบคายล้วนดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของสมองของเราไม่ได้เริ่มเกิดใหม่ด้วยตัวเองเราเริ่มกลับชาติมาเกิดใหม่โดยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ใหญ่กว่ามากซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนจากสายพันธุ์ใดก็ตามที่เราเคยเป็นมาก่อนมาเป็นโฮโมเซเปียนส์เมื่อพิจารณาถึงหน้าที่ของขั้นตอนต่างๆในกระบวนการตายแล้วฉันได้ทิ้งการทบทวนชีวิตไว้เป็นครั้งสุดท้ายเหตุผลก็คือว่ามันสำคัญที่สุดจริงๆการทบทวนชีวิตมีหน้าที่อะไรคุณอาจถามโปรดจำไว้ว่าเมื่อผู้คนเห็นว่าตนเองแสดงพฤติกรรมในชีวิตพวกเขาจะมีการตอบสนองทางอารมณ์ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นสมมติฐานของฉันความคิดของฉันแนวคิดของฉันคือสิ่งนี้แยกพฤติกรรมที่ควรทำซ้ำและพฤติกรรมที่ควรทำซ้ำออกจากพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงคุณเห็นว่าตัวเองกำลังทำอะไรบางอย่างในชีวิตหนึ่งและรู้สึกดีกับสิ่งนั้นนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำในชีวิตหน้าหากคุณรู้สึกไม่ดีกับสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคุณไม่สามารถผสมพันธุ์เมื่อคุณตายคุณจะทำซ้ำพฤติกรรมเหล่านี้ที่ไหนชาตินี้ไม่อาจทำซ้ำได้เพราะชีวิตนี้จบแล้วที่แห่งเดียวที่จะนำบทเรียนที่คุณเรียนรู้จากการดูตัวเองทำสิ่งนี้และดูตัวเองทำสิ่งนั้นคือชีวิตหน้านี่คือเหตุผลที่ฉันเชื่อว่าคุณสามารถอธิบายประสบการณ์ใกล้ตายได้ด้วยการอาศัยแนวคิดเรื่องการกลับชาติมาเกิดและคุณไม่สามารถอธิบายได้หากไม่มีมันเป็นคุณลักษณะพื้นฐานของประสบการณ์ใกล้ตายที่ไม่สามารถอธิบายได้เราไม่จำเป็นต้องจำพฤติกรรมการกระทำในชีวิตหนึ่งและชาติหน้าเสมอไปหากคุณเพียงแค่มีบันทึกสภาวะจิตสำนึกที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณทำสิ่งที่คุณรู้สึกดีและสภาวะจิตสำนึกที่คุณรู้สึกดีก็คือสภาวะจิตสำนึกที่คุณรู้สึกดีนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะนำทางคุณไปสู่ชาติหน้าหากฉันพยายามหลีกเลี่ยงทุกสิ่งที่ฉันทำในชีวิตนี้ที่ไม่ได้ผลดีนักนั่นคงเป็นภาระความทรงจำที่ต้องแบกรับไว้ในชีวิตหน้าแต่ผู้คนมีลักษณะบุคลิกภาพพวกเขามีแบบแผนพวกเขาแสดงออกครั้งแล้วครั้งเล่า
เพื่อว่าถ้าคุณทำได้แทนที่จะมุ่งความสนใจไปที่พฤติกรรมเฉพาะเจาะจงคุณสามารถมุ่งความสนใจไปที่สภาวะจิตสำนึกที่ก่อให้เกิดสิ่งนั้นและกระตุ้นสิ่งนั้นได้จากนั้นคุณก็สามารถแยกแยะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพฤติกรรมตอบโต้หรือพฤติกรรมแย่ๆออกไปได้นับร้อยๆโดยไม่ต้องเผชิญกับพฤติกรรมนั้นมาก่อนหากคุณรู้ว่าความโกรธในหมู่คนของคุณมีแนวโน้มที่จะสร้างปัญหาคุณสามารถหลีกเลี่ยงได้คุณไม่ต้องกังวลกับการทำสิ่งนี้กับคนของคุณเองคุณเพียงแค่พยายามหลีกเลี่ยงการโกรธสิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถแยกไม่ใช่พฤติกรรมแต่แยกสถานะของจิตสำนึกและช่วยให้เราหลีกเลี่ยงพฤติกรรมจำนวนมากโดยมีคำแนะนำในชีวิตที่ผ่านมาน้อยมากนี่คือภาพ Here is a picture. หากเขาเป็นชายอัลฟาในหมู่กองทหารของเขานั่นคือสาเหตุที่พวกเขาเรียกเขาว่าหลังเงินเมื่อคุณกลายเป็นชายอัลฟาในหมู่กอริลลาผมที่ด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเงินหากตัวผู้หลังเงินตัวหนึ่งตายตัวถัดไปในแถวกอริลลาอาวุโสตัวถัดไปจะพบว่าตัวเองมีผมสีเงินงอกขึ้นบนหลังจากนั้นทุกคนก็ปฏิบัติต่อเขาเหมือนชายหลังเงินการได้รับอันดับทางสังคมเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในสัตว์ตระกูลไพรเมททุกสายพันธุ์ที่เรามีคือภาพฝูงกอริลลาที่มีตัวผู้หลังเงินอยู่ด้วยโดยทั่วไปแล้วคุณจะต้องเป็นชายอัลฟาด้วยความก้าวร้าวผ่านการต่อสู้ผ่านการรณรงค์เพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งในระหว่างนั้นคุณจะเป็นชายอัลฟาถ้าคุณอยู่ในหมู่กอริลลาแสดงว่าคุณสู้จริงๆหากคุณเป็นกวางคุณจะปะทะเขากับตัวผู้ตัวอื่นการได้เป็นอัลฟาชายนั้นต้องอาศัยการต่อสู้อย่างมากแต่การคงอยู่การคงความเป็นชายอัลฟาไว้นั้นเกี่ยวข้องกับอย่างอื่นโดยสิ้นเชิงในสถานการณ์นั้นคุณควรให้ความช่วยเหลือทำให้คนอื่นๆรอบตัวคุณรู้สึกดีทำให้พวกเขามีเหตุผลที่จะสนับสนุนคุณและทำให้พวกเขามีเหตุผลที่จะสนับสนุนคุณคุณต้องดิ้นรนเพื่อขึ้นสู่จุดสูงสุดแต่หลังจากนั้นคุณจะไม่ดิ้นรนอีกต่อไปที่จริงแล้วคุณมีโอกาสที่ดีกว่าที่จะเป็นชายอัลฟาโดยไม่ดิ้นรนเหตุผลที่สิ่งนี้สำคัญมากก็คือความก้าวร้าวอาจเป็นการกระทำที่ไม่ดีที่ทำลายล้างได้มากที่สุดการกระทำที่ไม่ดีในทางกรรมเป็นการกระทำที่เลวร้ายที่สุดสภาวะจิตสำนึกที่กระตุ้นให้เกิดความรุนแรงถือเป็นสภาวะที่ทำลายล้างได้มากที่สุดอย่างหนึ่งที่บุคคลสามารถดำรงอยู่ได้แต่เกือบทั้งหมดก็เข้าสังคมพฤติกรรมเชิงลบเกือบทุกอย่างที่บุคคลหนึ่งสามารถทำได้นั้นเป็นเชิงลบเนื่องจากวิธีที่พฤติกรรมดังกล่าวส่งผลกระทบต่อผู้อื่นตอนนี้เรามีจิตสำนึกในการเลือกปฏิบัติในตนเองเมื่อก่อนเราจะรู้สึกแย่กับการทำร้ายใครสักคนเท่านั้นตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีนักหากเราใช้จานกระดาษแทนจานที่เราล้างเราก็ต้องเขียวเหมือนกันแนวคิดที่ว่าคนของเราเป็นคนดีในหมู่คนของเราการน่ารังเกียจในหมู่ชนเผ่าที่แข่งขันกันและประเทศที่ไม่เป็นมิตรหมายความว่ามีการแบ่งแยกพื้นฐานระหว่างคนของเราและคนของคนอื่นและภายในคนของเราคุณเป็นคนดีต่อกันมากและกับคนของคนอื่นคุณก็ทำตัวน่ารังเกียจได้พอๆกับที่คุณอยากเป็นตอนนี้เราได้ขยายแนวคิดเรื่องบุคลากรของเราให้ครอบคลุมทุกคนบนโลกเนื่องจากมีมลพิษในกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียและเราสูดอากาศของเราที่นี่ทุกวันนี้ถ้าสงครามดำเนินไปไกลเกินไปคุณก็จะจบลงด้วยสงครามนิวเคลียร์เมื่อมีคนทำอากาศเหม็นไปที่อื่นคุณจะหายใจเข้าไปทางนี้ตอนนี้คนของทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของคนของเราและนั่นก็ใช้เวลานานพอสมควรนั่นคือสงครามโลกครั้งที่สองเราไม่ได้อาศัยอยู่ในสุญญากาศทุกชาติต้องสามัคคีกันเราสร้างสหประชาชาติในยุคนั้นและตอนนี้โลกของเราก็เป็นหนึ่งในคนของเราเช่นกันแนวคิดเรื่องสงครามและสงครามได้ขยายออกไปในความทรงจำที่มีชีวิตของเราแต่ครั้งหนึ่งมันถูกจำกัดไว้เฉพาะคนของคุณเองเท่านั้นกรรมชั่วพฤติกรรมชั่วคือพฤติกรรมที่ส่งผลถึงคนที่อาจส่งผลถึงตัวคุณได้และนั่นหมายถึงกลุ่มสังคมของคุณเองพฤติกรรมที่ไม่ดีขั้นพื้นฐานพฤติกรรมบาปพฤติกรรมตามธรรมชาติพฤติกรรมทางเพศ
พฤติกรรมทางกายกรรมที่น่ารังเกียจจากประเพณีทางศาสนาเกือบทุกศาสนาล้วนมีความเหมือนกันหมดและพฤติกรรมเชิงลบหลักๆมี4ประเภทประการแรกคือการขโมยคุณไม่เอาของจากคนอื่นผู้ชายคนนั้นทำงานเพื่อเลี้ยงหมูเหล่านั้นคุณไม่สามารถพาพวกเขาไปกินได้เขาทำงานเกษตรกรรมแบบเฉือนแล้วเผาเพื่อปลูกมันเทศเหล่านั้นนั่นคือมันเทศของเขาคุณไม่สามารถนำพวกเขาทั้งหมดออกจากสวนของเขาได้แต่ไปแลกเปลี่ยนกับลูกสาวเพื่อแต่งงานกับลูกชายของคุณเหมือนที่พวกเขาทำในบางวัฒนธรรมคุณไม่สามารถได้ถ้าไม่ใช่ของคุณคุณก็ไม่ควรรับมันคุณไม่สามารถรับสิ่งที่ไม่ได้รับมาอย่างเสรีได้ต่อไปคือการล่วงละเมิดทางเพศคุณไม่ควรมีเพศสัมพันธ์กับคนที่คุณไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ด้วยอาจมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เรื่องนี้ไม่สำคัญมากนักเมื่อผู้หญิงทุกคนเลี้ยงดูลูกทุกคนดังนั้นไม่สำคัญว่าใครเป็นพ่อแต่ตอนนี้เมื่อเรามีสิทธิ์ในมรดกเหนือสิ่งต่างๆเช่นที่ดินฝูงสัตว์ตัวเลือกหุ้นหรือหุ้นและอื่นๆมันสำคัญมากเพราะถ้าคุณเป็นคนที่มั่งคั่งและคุณกำลังทำตามใจชอบและคุณพูดว่าเอาละลูกชายของฉันลูกชายคนโตจะได้สิ่งนี้บางทีเขาอาจจะสืบทอดบัลลังก์ถ้าคุณเป็นกษัตริย์แล้วมาบอกว่าไม่เขาไม่ใช่ลูกชายคนโตของคุณฉันเป็นลูกชายคนโตของคุณแต่คุณจากไปและไม่ได้เลี้ยงดูฉันแต่ฉันยังเป็นลูกชายคนโตของคุณและดูที่นี่แม่ของฉันแล้วคุณจำเธอไม่ได้หรือและอะไรองค์รัชทายาทไม่ใช่เจ้าชายฉันที่เพิ่งเดินออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เป็นเจ้าของอาณาจักรนี้และสิ่งต่อไปที่คุณรู้คุณจะได้รับสงครามบัดนี้ทฤษฎีนี้ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเป็นที่รู้จักในฐานะต้นกำเนิดของครอบครัวทรัพย์สินส่วนตัวและรัฐและมันถูกจัดวางโดยเฟรเดริกเองเกลในหนังสือชื่อนั้นในช่วงกลางศตวรรษที่19นี่คือเฟรเดริกเองเกลแห่งมาร์กและเองเกลหุ้นส่วนของคานมาร์กจริงๆแล้วมันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างหายากแต่ฉันไม่เคยเจอนักคิดทางมนุษยวิทยาคนไหนที่มีปัญหากับหนังสือเล่มนี้เลยที่มาของทรัพย์สินส่วนตัวกำหนดที่มาของรัฐหน่วยงานทางการเมืองที่มีบัลลังก์และสิทธิในการรับมรดกเป็นต้นตอนนี้เราอาจได้ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปแล้วด้วยการมาถึงของระบอบประชาธิปไตยแต่ความจริงก็คือแม้เมื่อเสร็จแล้วเรายังมีทรัพย์สินมากมายที่ต้องแยกย้ายกันไปสามีดูแลและจัดทำเอกสารและอื่นๆและความหมายก็คือเรายังมีทรัพย์สินอีกมากที่ต้องแยกย้ายกันไปเลี้ยงดูแลและจัดทำเอกสารและอื่นๆและความหมายก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วและด้วยเหตุผลอื่นๆไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะนอนกับคนที่คุณไม่ควรนอนด้วยคุณสามารถสร้างปัญหาได้มากมายเจ้าอย่าโลภภรรยาของเพื่อนบ้านเจ้าอย่าโลภทรัพย์ของเพื่อนบ้านอีกฝ่ายหนึ่งกำลังฝ่าฝืนศาสนา ศาสนาเป็นพลังอันทรงพลังที่ช่วยรักษาวัฒนธรรมไว้ด้วยกัน ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อบูชาเทพเจ้า มีพิธีการเมื่อในทุกวัฒนธรรมมักมีพิธีกรรมที่ผู้คนมารวมตัวกันในวัดเหมือนที่พวกเขามีในวัฒนธรรมของพวกเขาแม้ว่าจะเป็นเพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในป่าก็ตาม สิ่งนี้ทำให้ประเทศชาติประชาชนมีสิ่งที่พวกเขาทำร่วมกัน สิ่งนี้เชื่อมโยงพวกเขาด้วยกัน สิ่งนี้ทำให้แน่ใจว่าผู้คนที่เชื่อมต่อกันภายในกลุ่มโซเชียลเดียวกันนั้นยังคงมีความเชื่อมโยงอยู่บ้างในกรณีที่เกิดโศกนาฏกรรมโรคภัยแค่เจ็บการทำสงครามกับชนเผ่าใกล้เคียงหรืออะไรทำนองนั้นพวกเขาจะยังคงยอมรับซึ่งกันและกันในฐานะสมาชิกของประชาชนของเราพวกเขาจะพึ่งพาซึ่งกันและกันในแบบที่พวกเขาไม่เคยพึ่งพาใครสักคนจากประเทศหรือชนเผ่าแปลกหน้าเมื่อคุณท้าทายศาสนาคุณมักจะทำลายสิ่งนั้นออกจากกันนั่นไม่ค่อยดีนักทุกคนมารวมตัวกันเพื่อสักการะดิมิเทอร์หรือเซอร์สหรืออพอลโลหรือพระศิวะแล้วมีคนเข้ามาบอกว่านี่เป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมดหรือพวกเขาบอกว่าลูกชายของคุณอยู่ที่ไหนทำไมเขาไม่อยู่ในพิธีลูกชายของฉันคิดว่าเทพเจ้าเป็นเรื่องไร้สาระมากมายชายผู้นี้มีประสบการณ์อันโชคร้ายในการพูดคำดูหมิ่นในบริบทอันศักดิ์สิทธิ์โดยการพาดพิงถึงความต่ำช้าของลูกชายของเขานำหัวข้อนั้นเข้ามาในพิธีการรักษาศาสนาด้วยวิธีที่ละเอียดอ่อนทุกประเภทแม้ว่าความเชื่อของศาสนานั้นจะไร้สาระหรือน่ากลัวจริงๆก็ตามเช่นศาสนาของชาวแอสเต็กและชาวมายันหรืออย่างน้อยก็ในขณะที่ฉันพบมันไม่อยากตัดหัวใจใครออกฉันไม่อยากเห็นสิ่งนั้นฉันไม่มีที่ในพิธีของพวกเขา
พวกเขาใช้เวลา2-3 คนทุกปีบางครั้งก็มีคนจำนวนมากแต่พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาได้เห็นโลกจริงๆตามที่พวกเขารู้นักมานุษยวิทยาอาจเห็นด้วยกับข้อความดังกล่าวด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพฤติกรรมที่ไม่ดีกรรมไม่ดีปรับตัวไม่ดีพฤติกรรมตอบโต้ทั้งหมดนี้กลายเป็นเชิงลบกลายเป็นไม่ดีเพราะมันจะส่งผลต่อผู้อื่นอย่างไรกรรมชั่วสภาวะของจิตสำนึกที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมเชิงลบและนั่นคือคำจำกัดความของกรรมของฉันกรรมชั่วคือสังคมตอนนี้เรามีหัวหน้าแล้วจริงๆแล้วเขาเป็นหัวหน้าจากที่ราบสูงของนิวกินีด้วยการเป็นหัวหน้าเขาได้แสดงให้เราเห็นข้อดีหลักประการหนึ่งของการกลับชาติมาเกิดการทบทวนชีวิตการมีกรรมมีบางอย่างในใจที่บอกคุณว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะใดของจิตสำนึกเมื่อใดควรเข้าไปและเมื่อใดไม่ควรคุณไม่ได้ต่อสู้กับคนของคุณเองแต่ถ้าคุณถูกโจมตีคุณจะต่อสู้กับชนเผ่าใกล้เคียงสู้กับพวกมันเถอะมาเป็นเรื่องดีต่อสู้กับพี่ชายเพื่อนของคุณและนั่นแย่มากดังนั้นมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมทั้งหมดเท่านั้นแต่จริงๆแล้วคือบริบทด้วยการเป็นหัวหน้าสิ่งที่เขาทำอย่างเห็นได้ชัดนั้นจะต้องดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์ของวัฒนธรรมของเขาให้ดีพอที่จะทำให้เขาขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดได้กำเหมาะสมกับการอยู่ร่วมกับผู้คนในบริบททางวัฒนธรรมฉันต้องการเน้นย้ำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กรรมการกลับชาติมาเกิดปรับเราให้เข้ากับความสำเร็จทางสังคมในสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมล่วงหน้าสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เรารู้ยิ่งคุณสามารถดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์ของวัฒนธรรมได้มากเท่าไรโอกาสที่คุณจะเป็นอัลฟาหรือเบต้าชายหรือหญิงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นมีคนถามผมว่าเป็นไปได้ไหมที่จะกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ฉันอยากเป็นแมวบ้านเพราะมันมีเรื่องดีๆในชีวิตฉันอยากเป็นนกอินทรีเพราะในชาตินี้ฉันชื่อซอรินอีเกอร์ชาติหน้าฉันไม่อยากเป็นแค่มนุษย์ที่มีนกอินทรีอยู่ด้วยฉันอยากเป็นนกอินทรีและเกิดใหม่เป็นสัตว์คำตอบคือถ้าการเรียนรู้ในอดีตมีประโยชน์ในบริบททางวัฒนธรรมและมนุษย์เป็นสายพันธุ์เดียวที่พึ่งพาวัฒนธรรมเป็นกลยุทธ์วิวัฒนาการของเราการเรียนรู้ในอดีตของเราจะไม่มีประโยชน์อย่างแน่นอนหากคุณกลับชาติมาเกิดเป็นซาลาแมนเดอร์ซาลาแมนเดอร์ไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมที่ซับซ้อนพวกเขาไม่ต้องการกรรมอย่างที่ฉันเข้าใจอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับการเป็นผู้ชายและประสบความสำเร็จทางสังคมโดยเฉพาะในหมู่ไพรเมทและเราเป็นไพรเมทก็คือยิ่งอันดับทางสังคมของคุณสูงเท่าไรคุณก็จะมีโอกาสผสมพันธุ์มากขึ้นเท่านั้นตัวผู้อัลฟาและเบต้าและเดลต้ามีโอกาสผสมพันธุ์มากกว่าตัวผู้ที่มีอันดับต่ำกว่าในครอบครัวตัวผู้อัลฟามีโอกาสผสมพันธุ์มากกว่าตัวผู้มีอันดับต่ำกว่าเพศผู้ในไพรเมททุกสายพันธุ์โดยไม่มีข้อยกเว้นฉันมีการเรียนรู้ชีวิตที่ผ่านมาฉันรู้กฎเกณฑ์ทางสังคมดีกว่าถ้าฉันไม่รู้เล็กน้อยซึ่งหมายความว่า DNA ของฉันได้รับการส่งต่อมากขึ้นฉันเป็นผู้ชายหากคุณเป็นผู้หญิงระดับสูงและต้องขอบคุณเมลกิฟสันภาพประกอบของคุณนางชาวมายันซึ่งฉันบอกว่าได้รับการทำซ้ำได้ดีมากและค่อนข้างซื่อสัตย์ต่อหลักฐานทางโบราณคดีหากคุณเป็นผู้หญิงที่มีอันดับสูงคุณมีโอกาสที่ดีกว่าในการเลี้ยงลูกจนโตเป็นผู้ใหญ่เพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่ผู้หญิงคนอื่นๆในกลุ่มของคุณและผู้ชายบางคนก็อยากจะประจบประแจงด้วยผู้หญิงออกไปข้างนอกและรวบรวมรากถูเบอร์รี่โปรตีนแป้งคาร์โบไฮเดรตวิตามินและอื่นๆและพวกเธอต้องการจะอยู่ในด้านดีของคุณพวกเขากลับมาและพูดว่าดูสิฉันมีมันบ้าอยู่20ปอนด์ครอบครัวของฉันจะกินสิ่งนี้เพียง10ปอนด์ก่อนที่มันจะแย่มีรากบ้าคลั่งบ้างมันไม่สำคัญว่าเธอจะมีน้ำหนัก50ปอนด์อยู่ข้างๆเธอหรือไม่เธอเป็นอัลฟาตัวเมียและเธอจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าใครจะไปจากที่นั่นคุณมอบเครื่องมืออาหารให้กับเธอเพื่อตอบแทนบุญคุณและด้วยการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ในฐานะอัลฟาเพศหญิงเช่นเดียวกับผู้ชายที่ต้องการความก้าวร้าวเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจแต่การต้องการสิ่งที่ตรงกันข้าม
เพื่อรักษาอำนาจก็เกิดขึ้นกับความโปรดปรานทางสังคมของเขามันเป็นเรื่องของความอ่อนโยนเป็นอย่างมากเมื่อคุณอยู่ในอำนาจมีเรื่องราวที่เล่าโดยริชาร์ด ลีคีในหนังสือ Origins ซึ่งเป็นหนึ่งในหนังสือของเขาเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีการพิมพ์แล้วเพราะเชื้อสายของเราเปลี่ยนไปตั้งแต่หนังสือถูกเขียนนักมานุษยวิทยาคนหนึ่งอาศัยอยู่ในชนเผ่านักล่าและคนเก็บของป่าและนักมานุษยวิทยาคนหนึ่งในเผ่าก็บอกนักมานุษยวิทยาว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างกับเขาฉันจะนั่งลงให้คุณในวันพฤหัสบดีและฉันจะเล่าให้คุณฟังทั้งหมดเกี่ยวกับลำดับวงตระกูลของฉันเพื่อที่คุณจะได้จดบันทึกแล้วคุณล่ะมียาสูบบ้างไหมพี่ชายของฉันวันพฤหัสบดีผ่านไปแล้วและนักมานุษยวิทยาก็ไม่อยากทำมันเขาพูดแต่คุณสัญญาและฉันให้ยาสูบแก่คุณตอนนี้คุณต้องเล่าเรื่องของคุณให้ฉันฟังเพื่อที่ฉันจะได้เขียนมันลงไปนักมานุษยวิทยาบอกว่าฉันไม่มีอารมณ์ฉันไม่ต้องการที่จะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้นักมานุษยวิทยาต้องขึ้นเครื่องบินกลับบ้านและต้องการเรื่องราวเขาจึงไปหาหัวหน้าเผ่าแล้วพูดว่าเฮ้ผู้ชายคนนี้สัญญาว่าเขาจะเล่าเรื่องของเขาให้ฉันฟังและเขาบอกว่าจะทำวันนี้และตอนนี้ก็วันนี้แล้วและเขาไม่อยากทำหัวหน้าว่างั้นเหรอนักมานุษยวิทยาบอกว่าคุณเป็นหัวหน้านักมานุษยวิทยาบอกว่าใช่นักมานุษยวิทยาบอกว่าเอาคุณสามารถทำแบบนั้นได้ไหมหัวหน้าก็งงงวยจึงเอนหลังแล้วพูดว่าฉันเป็นหัวหน้าถ้าฉันบอกผู้ชายให้ทำบางอย่างที่เขาไม่อยากทำฉันจะไม่เป็นหัวหน้าอีกต่อไปผู้หญิงจะเป็นอัลฟาผู้หญิงได้อย่างไรนั่นแตกต่างกันในบริบททางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันหนึ่งในนั้นและที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือการเป็นคู่ครองของชายอัลฟาอีกประการหนึ่งคือการมีทักษะในการบงการทางสังคมมากจนเธอสามารถทำให้ผู้หญิงจำนวนมากทำสิ่งที่เธอต้องการให้ทำและเธอซึ่งมีสติปัญญามากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆเล็กน้อยก็สามารถเข้าใจได้ดีขึ้นว่าคนในกลุ่มต้องการอะไรมีวิธีมากมายที่ผู้หญิงจะกลายเป็นอัลฟาหญิงมากกว่าผู้ชายที่จะกลายเป็นอัลฟาชายไม่ช้าก็เร็วเพื่อที่จะเป็นชายอัลฟาคุณต้องวางของและแสดงทักษะของคุณในฐานะนักรบในวัฒนธรรมส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดบางครั้งแค่เพียงแสดงสติปัญญาของคุณออกมาก็พอแล้วโดยทั่วไปแล้วปัญญาเป็นอาณาเขตของหมอผีซึ่งเป็นผู้มีอำนาจทางการเมืองในหลายเผ่าแยกออกจากหัวหน้านักรบครอบครัวและอื่นๆเขามีจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใครตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าจุดประสงค์ของการกลับชาติมาเกิดคืออะไรมันปรับให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมล่วงหน้าเพื่อให้เรามีโอกาสที่ดีขึ้นในการขึ้นสู่จุดสูงสุดของบันไดทางสังคมซึ่งเรามีโอกาสส่งต่อ DNA ของเราได้ดีขึ้นผ่านทางลูกหลานของเรามองเห็นพวกเขามากพอที่จะถ่ายทอด DNA ของพวกเขาเองหรือเพียงแค่ส่งต่อ DNA ของเราเองประสบการณ์ทางวัฒนธรรมของเราเองได้ให้หลักฐานมากมายว่าการมองเห็นในตัวเองไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่น่าพึงพอใจเท่านั้นแต่ยังแสดงให้เห็นถึงการเข้าสังคมของคุณด้วยการเป็นผู้หญิงอัลฟาอาจต้องใช้ความฉลาดและความฉลาดทางอารมณ์มากกว่าจริงๆความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่ผู้อื่นรู้สึกโดยที่พวกเขาไม่ต้องพูดอย่างชัดเจนและตอบสนองต่อสิ่งนั้นด้วยการกระทำที่เหมาะสมมารดาผู้ยิ่งใหญ่ในชุมชนของเธอมักจะเป็นคนที่มองเห็นความต้องการของผู้อื่นเสมอและคอยกำหนดคนอื่นให้ช่วยเหลือพวกเขาให้บรรลุความต้องการนั้นนั่นต้องใช้สติปัญญาและทักษะที่แท้จริงและมีโอกาสค่อนข้างดีที่ผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายที่จะอดตายหากอาหารหมดสิ่งที่เกือบจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือผู้ที่มีการเรียนรู้ชีวิตในอดีตเช่นนี้และได้อยู่ในตำแหน่งทางสังคมระดับสูงในตอนแรกในที่สุดก็จะเติมเต็มประชากรทั้งหมดเพื่อที่พวกเขาจะได้เพาะพันธุ์ผู้ที่ไม่มีการเรียนรู้ชีวิตในอดีตออกมาตอนนี้การกลับชาติมาเกิดไม่ได้ช่วยให้คุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าของกลุ่มสังคมมนุษย์ตอนนี้เมื่อระบบเข้าที่อย่างมั่นคงแล้วและคนรุ่นหลังไม่กี่รุ่นผ่านไปเพื่อให้ระบบประสานเข้าที่ทุกคนก็ได้เรียนรู้ชีวิตในอดีตตอนนี้การเรียนรู้จากชีวิตที่ผ่านมาคือราคาของการรับเข้าสู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้ที่มีการเรียนรู้จากชีวิตในอดีตจะพัฒนาผู้ที่ไม่มีการเรียนรู้จากชีวิตที่ผ่านมารุ่นแรกลองนึกภาพเด็กครึ่งหนึ่งไม่มีการเรียนรู้จากชีวิตในอดีตแต่ไม่มีใครสามารถก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้พวกมันจึงไม่แพร่พันธุ์ได้เต็มที่รุ่นต่อไป 25%รุ่นต่อไป 10%และ 1% สุดท้ายนั้นอาจใช้เวลานานกว่าจะหายสิ่งต่อไปที่ต้องพิจารณาในการทำความเข้าใจขอบเขต
ของมนุษยวิทยาก็คือเพื่อให้การปรับตัวเกิดขึ้นไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามคุณต้องได้รับแรงกดดันทางวิวัฒนาการคุณต้องการบางสิ่งบางอย่างที่ใช้งานไม่ได้หากไม่มีการปรับตัวครั้นแล้วเมื่อการปรับตัวปรากฏขึ้นย่อมเกิดผลดีกับผู้ที่มีย่อมไม่เกิดประโยชน์ใดๆแก่ผู้ที่ไม่มีและผู้ที่ไม่มีก็ไม่รอดและสุดท้ายคุณจะพบกับคนจำนวนมากที่ไม่มีการเรียนรู้ชีวิตในอดีตจะต้องมีแรงกดดันด้านวิวัฒนาการแล้วอะไรคือความจำเป็นในการกระตุ้นให้เกิดการกลับชาติมาเกิดเป็นการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการฉันอยากจะเตือนคุณว่าก่อนหน้านี้ฉันได้เสนอให้คุณสมมุติว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันภาษาวัฒนธรรมที่ซับซ้อนการกลับชาติมาเกิดและเกือบจะเป็นศาสนารูปแบบใหม่อย่างแน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันมากมายที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันแล้วมีความกดดันอย่างไรบ้างเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมที่ซับซ้อนเช่นที่เราพบในนักล่าเก็บสัตว์หรือผู้คนที่อาศัยอยู่ในซานตาครูซคุณมีการเรียนรู้มากมายที่ต้องทำและการเรียนรู้จำนวนมหาศาลเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกับคนอื่นมีทุกสิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้คุณมีวัยเด็กที่ต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายแต่สายพันธุ์ของเรามีภาระมากเกินไปในวัยเด็กแล้ว ที่จุดกำเนิดของสายพันธุ์ของเรามีนักมนุษยวิทยาที่คิดว่าอายุค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 ปีหรืออาจน้อยกว่านั้นเล็กน้อย ใช้เวลานานเท่าใดตั้งแต่แรกเกิดถึงวัยแรกรุ่น ใช้เวลานานเท่าใดตั้งแต่เกิดจนถึงเมื่อคุณสามารถคลอดบุตรเองได้ ไม่สำคัญว่าคุณอายุเท่าไหร่ในช่วงต้นของประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของเราคุณไม่จำเป็นต้องมีความพร้อมด้านอารมณ์ หากคุณเป็นแม่หรือพ่อในวัยแรกเกิดจะมีคนอื่นในเผ่าของคุณคอยรับผิดชอบเด็กคนนั้น ไม่ใช่เพียงแต่ในสมัยนั้นคนทั้งหมู่บ้านต้องเลี้ยงดูลูก แต่ทั้งหมู่บ้านก็เลี้ยงดูเด็กๆทั้งหมด หากคุณพร้อมที่จะตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงคุณต้องเตรียมอารมณ์ให้พร้อมเมื่ออายุประมาณ13หรือ14ปีอายุขัยของคุณคือเพียง45เท่านั้นนั่นคือ1ใน3ของชีวิตที่คุณมอบให้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับธุรกิจที่แท้จริงธุรกิจทางชีววิทยาของการมีชีวิตอยู่ซึ่งก็คือการทำสำเนาของตัวเองให้มากขึ้นและชนะเกมในแง่วิวัฒนาการไม่ต้องพูดถึงการมีชีวิตที่ดีเพื่อตัวเองวิลเดอร์บีสต์ที่เกิดมาสามารถวิ่งได้ในเวลา10นาทีต่อมาและฉันไม่ได้หมายถึงวิลเดอร์บีสต์ที่สามารถวิ่งเอียงเต็มที่และหนีจากเสือได้เมื่ออายุ10นาทีเราไม่สามารถเดินได้อย่างถูกต้องเป็นเวลาประมาณ10เดือนถึงกระนั้นมันก็ยังเป็นธุรกิจที่ยุ่งยากเพราะนั่นเป็นก้าวเล็กๆที่น่ารักจริงๆที่เราชอบดูจริงๆคุณเคยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่มีเด็กเล็กกำลังเรียนรู้ที่จะเดินขึ้นไปชั้นบนหรือไม่ขณะที่พวกเขาวิ่งกลับไปกลับมาเด็กๆที่เป็นมนุษย์ก็ไม่อยากหัดเดินพวกเขาต้องการที่จะวิ่งและต้องใช้เวลา10เดือนกว่าจะไปถึงที่นั่นแล้วพวกเขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเรียนรู้การพูดอย่างถูกต้องแล้วพวกเขาจะใช้เวลานานเท่าใดในการเรียนรู้วิธีการแลกเปลี่ยนไปมาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันพัฒนามิตรภาพที่ดีและสร้างสรรค์และมีแนวโน้มที่จะดึงผู้คนมารวมกันพ่อแม่1 คนลูก1 คนเด็ก1 คนลูก1 คนนี่ก็นับหลายปีแล้ว1 ใน 3ของชีวิตเรามอบให้กับการเตรียมตัวมีลูกเล็กๆเท่านั้นเราไม่สามารถเพิ่มการเรียนรู้ใดๆให้กับวัยเด็กได้ไม่ว่าวัฒนธรรมของเราจะซับซ้อนแค่ไหนเราก็ไม่สามารถทำให้วัยเด็กยืนยาวขึ้นได้การตั้งครรภ์ของเราก็มีภาระมากเกินเช่นกันเราไม่สามารถเรียนรู้มันได้ตั้งแต่ในครรภ์จากการมีสมองเพิ่มขึ้นและมีเนื้อเยื่อประสาทเพิ่มขึ้นในครรภ์เราไม่สามารถใช้สัญชาตญาณในการติดต่อกับผู้อื่นได้เนื่องจากการตั้งครรภ์นั้นยาวนานมากจนหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์ผู้หญิงจำนวนหนึ่งของเราจึงเสียชีวิตจากการคลอดบุตรคุณหมายถึงทำให้เด็กฉลาดขึ้นเพิ่มสมองทำให้หัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมคุณมีผู้หญิงที่เสียชีวิตจากการคลอดบุตรมากขึ้นดังนั้นคุณไม่สามารถทำให้การตั้งครรภ์ยาวนานขึ้นและคุณไม่สามารถทำให้วัยเด็กยาวนานขึ้นได้แล้วเมื่อวัฒนธรรมของเรามีความซับซ้อนมากขึ้นการเรียนรู้เพิ่มเติมมาจากไหนการเรียนรู้มาจากชีวิตที่ผ่านมามันไม่ได้บอกเราว่าควรประพฤติตนอย่างไรโดยเฉพาะมันทำให้เรามีความรู้สึกโดยประมาณว่าสภาวะของจิตสำนึกจะเกิดขึ้นกับพฤติกรรมที่ดีพฤติกรรม
ที่จะได้รับรางวัลและสภาวะของจิตสำนึกจะเกิดขึ้นกับพฤติกรรมที่จะถูกประณามถูกตำหนิและถูกลงโทษดังนั้นสิ่งนี้จึงช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการเรียนรู้จำนวนมหาศาลโดยไม่ทำให้การตั้งครรภ์ยาวนานขึ้นและไม่ทำให้วัยเด็กยาวนานขึ้นเพราะในแง่ของวิวัฒนาการการทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งยาวขึ้นจะมีราคาแพงมากและท้ายที่สุดอาจทำให้ชีวิตจริงต้องเสียชีวิตมีความกดดันด้านวิวัฒนาการการกลับชาติมาเกิดใหม่ทำงานอย่างไรทุกอย่างเริ่มต้นอย่างไรนี่เป็นระบบที่ซับซ้อนที่เรากำลังพูดถึงฉันจะไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับระบบนี้นำหน้าด้วยการอยู่ในโลกแห่งบินจากนั้นคุณจะมีการทบทวนชีวิตจากนั้นคุณมีประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติจากนั้นคุณก็จะไปถึงสิ่งที่ฉันไม่ได้กล่าวถึงเรียกว่าจุดที่ไม่อาจหวนกลับได้หลายขั้นตอนทั้งหมดนี้ที่คุณต้องผ่านเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการส่งต่อครั้งสุดท้ายนั่นเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วจะมีประโยชน์อะไรที่ไม่กลับมาเป็นจุดที่ไม่สามารถหวนกลับได้เนื่องจากเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วมันมาจากไหนเราเดิน2 ขาจากเดิน4 ขาง่ายต่อการมองเห็นเรามีการมองเห็นแบบ2 ตาโดยเลื่อนดวงตาจากด้านข้างศีรษะมาด้านหน้าศีรษะนั่นเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจสิ่งที่เราต้องเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ในฐานะปูชนียบุคคลของกระบวนการเสียชีวิตของมนุษย์คือประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้วซึ่งเกี่ยวข้องกับสภาวะจิตสำนึกหลายสภาวะเช่นเดียวกับที่เราผ่านหลายขั้นตอนในการตายเราก็ผ่านหลายขั้นตอนในการหลับการนอนหลับมี5 ขั้นตอนมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือการนอนหลับฝันมีอีก4 คนและมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เรารู้จักในฐานะปัจเจกบุคคลและนั่นคือการนอนหลับตอนพลบค่ำเมื่อคุณเผลอหลับและบางครั้งคุณจะพบว่าตัวเองกำลังมีประสบการณ์ที่น่าสนใจประสบการณ์นอกร่างกายส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับตอนพลบค่ำนั่นคือจุดเริ่มต้นของการนอนหลับจุดเริ่มต้นของกระบวนการตายมักเป็นประสบการณ์นอกร่างกายนั่นทำให้การนอนหลับเป็นคู่แข่งกันในฐานะผู้นำทันทีวิวัฒนาการเป็นสิ่งที่ประณีตมันมีประสิทธิภาพมันไม่เปลืองทรัพยากรแทนที่จะพัฒนากระบวนการใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการใหม่กระบวนการนั้นจะต้องใช้กระบวนการที่มีอยู่และให้งานใหม่ทำส่วนสำคัญของกระบวนการตายคือการทบทวนชีวิตนั่นคือที่คุณทบทวนเหตุการณ์ต่างๆในช่วงชีวิตของคุณขั้นตอนสำคัญของการนอนหลับเท่าที่ประสบการณ์ของแต่ละคนและการได้รับประโยชน์ส่วนตัวของเราเองคือการนอนหลับในฝันในการทบทวนชีวิตเราทบทวนเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเราในการนอนหลับฝันเราจะทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ทั้ง2 เหตุการณ์ต่างก็มีการทบทวนชีวิตของคุณเหมือนกันเพื่อเรียนรู้บทเรียนซึ่งส่วนใหญ่จะถูกซึมซับและกระทำโดยไม่รู้ตัวคุณต้องมีสารตั้งต้นของกลไกใหม่ของพฤติกรรมมนุษย์หรือพฤติกรรมของสัตว์ใดๆนี่คืออะไรที่อ้างโดยEddie Murphy ใน Coming to America นี่คือวิธีที่ฉันทำทุนการศึกษาของฉันขั้นแรกคุณเดินแล้ววิ่งจากนั้นคุณก็บินคุณไม่สามารถบินไปสู่การบินได้เราไม่สามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้เราต้องใช้สิ่งที่เราทำงานอยู่ด้วยแล้วมอบหมายงานใหม่ให้ทำการนอนหลับเหมาะกับการเรียกเก็บเงินได้เป็นอย่างดีมีกระบวนการอื่นที่เกี่ยวข้องกับสภาวะจิตสำนึกหลายสภาวะแทรกความร้าวอารมณ์การกระทำของตัวเองการถึงจุดสุดยอดหุบเขาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นการกินคุณหิวคุณวางแผนที่จะซื้ออาหารคุณนึกถึงสิ่งที่อยู่ในตู้เย็นร้านของชำที่ใกล้ที่สุดอยู่ไกลแค่ไหนคุณได้อาหารคุณนั่งลงคุณกินมันแล้วหลังจากนั้นคุณก็รู้สึกดีคุณอยากจะแยกแยะและยกเท้าขึ้นและดูทีวีหรืออะไรทำนองนั้นยิ่งคุณหิวมากเท่าไหร่ความสมหวังก็จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นยิ่งความสมหวังเข้มข้นมากเท่าไหร่ความสมหวังก็จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกับเรื่องเพศเช่นเดียวกับการกระหายน้ำแม้ว่าจะมีสภาวะสติสัมปชัญญะน้อยกว่าก็ตามแต่เมื่อคุณของเหลวเหลือน้อยคุณจะเข้าสู่ภาวะมิสติกเมื่อคุณทานอาหารน้อยคุณจะเข้าสู่ภาวะมิสติกหากคุณมีนิสัยรักใคร่และอยู่นานเกินไปโดยไม่ผสมพันธุ์คุณจะเข้าสู่ภาวะมิสติกสภาวะจิตสำนึกหลายสภาวะสำหรับผลลัพธ์เดียวนั้นพบได้บ่อยมากในประสบการณ์ของมนุษย์ดังนั้นความคิดเรื่องสภาวะจิตสำนึกหลายๆสภาวะเพื่อให้เราตายแล้วเกิดใหม่จึงไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากนักข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลไกคุณได้รับข้อมูลจากบุคคลที่กำลังจะตายไปยังทารกในครรภ์จากที่อื่นได้อย่างไร
ถ้านี่คือวิทยุเราจะพูดถึงสัญญาณพาหะถ้านี่เป็นโทรศัพท์2 เครื่องกระป๋อง2 กระป๋องที่มีสายเชือกรัดอยู่ระหว่างโทรศัพท์ของโรงเรียนประถมเราคงจะพูดถึงเชือกเส้นหนึ่งหากสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณควันเราคงกำลังพูดถึงชั้นบรรยากาศของโลกแต่เราไม่ได้เรากำลังพูดถึงสนามแม่เหล็กของโลกสมองทำงานแบบไฟฟ้าที่เกิดขึ้นตลอดเวลากิจกรรมทางไฟฟ้าเป็นไปตามรูปแบบบางอย่างเมื่อคุณอยู่ในสภาวะหนึ่งของจิตสำนึกสภาวะจิตสำนึกของคุณจำเป็นต้องมีรูปแบบของกิจกรรมทางไฟฟ้าและเมื่อมีกิจกรรมทางไฟฟ้าสนามแม่เหล็กก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีข้อยกเว้นสำหรับกฎนี้กิจกรรมทางไฟฟ้าในภาวะจิตสำนึกที่เป็นไปตามจุดไม่หวนกลับเมื่อไม่มีการกลับคืนสู่ร่างกายอีกต่อไปแล้วคือภาวะจิตสำนึกที่เป็นไปตามจุดไม่หวนกลับเมื่อไม่มีการกลับคืนสู่ร่างกายอีกต่อไปเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะขั้นสุดท้ายนั้นจะถูกถ่ายทอดไปยังสนามแม่เหล็กโลกในขณะที่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของเราจะถูกถ่ายทอดไปยังสนามแม่เหล็กของโลกอย่างที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราทุกคนไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันฉันสะดุดนิ้วเท้าฉันรู้สึกเจ็บปวดคุณไม่รู้สึกเลยขอบคุณพระเจ้าฉันไม่อยากยัดเยียดนิ้วเท้าที่แข็งกระด้างของฉันไปทั่วโลกไม่เช่นนั้นพวกเขาทุกคนก็จะทำกับฉันเราทุกคนต้องเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาแต่เราทุกคนเชื่อมต่อกันเพราะสมองของเราจมอยู่ในสนามแม่เหล็กของโลกมีเหตุผลบางประการที่ทำให้คิดว่าการเชื่อมโยงทางจิตระหว่างบุคคลเป็นไปตามนี้แต่นั่นจะเป็นการบรรยายครั้งที่4ในชุดนี้ฉันจะพูดถึงเรื่องนั้นค่อนข้างกว้างขวางหากเราได้รับชุดข้อมูลและฝังมันไว้ในสนามแม่เหล็กของโลกสนามแม่เหล็กของโลกก็สามารถส่งผ่านข้อมูลนั้นได้ราวกับว่าเป็นคลื่นพาหะและสัญญาณทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็มีการศึกษาเรื่องนี้ซึ่งฉันไม่คาดหวังให้คุณอ่านชื่อเรื่องเพราะว่ามันเป็นภาพพิมพ์เล็กๆบนหน้าจอแต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่ามันมีอยู่จริงชื่อบทความคือประสบการณ์คล้ายนอกร่างกายมีความเป็นไปได้มากกว่าในผู้ที่มีอาการลมบ้าหมูบางส่วนที่ซับซ้อนสูงระหว่างช่วงงอที่สมองทำงานไม่เต็มที่ถ้าพวกคุณคนใดพูดแบบนั้นเร็วขึ้น3 เท่าฉันจะให้คุณ5 เหรียญสิ่งที่การศึกษาพบคือคนที่มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงสภาวะซึ่งเป็นส่วนที่เป็นโรคลมบ้าหมูที่ซับซ้อนมีแนวโน้มที่จะมีประสบการณ์นอกร่างกายมากกว่าหลังจากการกระตุ้นสมองบางประเภทเมื่อสนามแม่เหล็กโลกไม่เสถียรขอย้ำอีกครั้งว่าประสบการณ์นอกร่างกายเป็นระยะแรกของประสบการณ์ใกล้ตายเว้นแต่ว่าเงื่อนไขทางวัฒนธรรมจะทำให้ผู้คนคาดหวังสิ่งที่แตกต่างออกไปและเนื่องจากเราไม่มีความคิดที่เจาะจงและเจาะจงทางวัฒนธรรมว่าความตายจะเป็นอย่างไรเราจึงเริ่มต้นโดยไม่มีสัญลักษณ์และตำนานที่เราพบในเอเชียยามาทูตและการไปเยือนยมโลกและอื่นๆระยะแรกของกระบวนการตายคือประสบการณ์นอกร่างกายมีแนวโน้มมากขึ้นเมื่อสนามแม่เหล็กของโลกมีพฤติกรรมในลักษณะใดลักษณะหนึ่งสิ่งนี้ทำให้สนามแม่เหล็กของโลกเป็นตัวพาที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับข้อมูลจากชาติที่แล้วไปสู่ชีวิตในอนาคตของใครบางคนแล้วเราจะรวมข้อมูลจากชาติที่แล้วของใครบางคนเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตในอนาคตของใครบางคนได้อย่างไรสิ่งที่เราต้องการคือโครงสร้างบางชนิดที่สามารถรองรับข้อมูลได้เช่นคลื่นและคลื่นก็สามารถแบกรับข้อมูลได้มากมายดังที่เราทราบจากคลื่นพาหะของวิทยุและโทรทัศน์สัญญาณพาหะซึ่งจริงๆแล้วเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดังนั้นหากเรามีคลื่นที่ยึดรูปร่างไว้ด้วยกันและสามารถรักษาข้อมูลได้อย่างคงที่โดยไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่มันมีอยู่และคลื่นนั้นอยู่ในสนามแม่เหล็กของโลกโดยใช้สนามแม่เหล็กของโลกเป็นพาหะเราก็จะมีบิตที่เหนียวแน่นของข้อมูลและมีชื่อเรียกคลื่นดังกล่าวว่าเรามีภาพคลื่นลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้มันเรียกว่าโซลิตันฉันจะโยนประโยค$50อีกประโยคใส่คุณฉันบอกว่าโซลิตันเป็นคลื่นเดี่ยวที่เสริมกำลังตัวเองไม่ได้เชื่อมต่อกับกลุ่มของคลื่นอื่นสิ่งเหล่านี้ไม่เหมือนคลื่นในมหาสมุทรทีละคลื่น
นี่คือคลื่นลูกหนึ่งที่คงรูปร่างของมันไว้ในขณะที่มันเดินทางด้วยความเร็วคงที่ ในปัจจุบันคลื่นไม่เหมือนกับสนามโน้มถ่วงและสนามแม่เหล็กที่จริงแล้วพวกเขาสามารถเคลื่อนไหวได้เมื่อโลกหมุนสนามแรงโน้มถ่วงจะหมุนตามไปด้วยและมีวิธีต่างๆมากมายในการดูเรื่องนี้ซึ่งฉันจะไม่พูดถึงในตอนนี้หากท่านใดคุ้นเคยกับทฤษฎีความทรงจำแบบโฮโลแกรมที่บอกว่าถ้าคุณนำคลื่น2 ชุดมาวางติดกันเมื่อคุณได้รับจากการกระจายแสงเลอสถานที่ที่คลื่นเหล่านั้นมาบรรจบกันและโต้ตอบกันก็คือสถานที่โดยสามารถฝังข้อมูลได้และคุณสามารถฝังข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ในคลื่นลูกเดียวในความเป็นจริงชิ้นส่วนใดๆของคลื่นนั้นก็เพียงพอที่จะสร้างใหม่ทั้งหมดได้ดังนั้นถ้าคุณมีโซลิตันที่สามารถรับข้อมูลได้และเรามี2 ตัวนั้นอยู่ในน้ำเช่นเดียวกับโฮโลแกรมคุณต้องมีเลเซอร์2 ตัวเพื่อทำให้โฮโลแกรมทำงานได้มันเป็นไปได้ที่จะทำเช่นนั้นและในการทำเช่นนั้นพวกเขามีข้อมูลจำนวนมหาศาล ถ้ามีลักษณะเฉพาะรูปร่างความถี่ชีพจรที่ติดตามไปด้วยและทารกในครรภ์ที่ไหนสักแห่งที่จะถ่ายทอดกิจกรรมทางไฟฟ้ามีกิจกรรมทางไฟฟ้าที่เมื่อถ่ายทอดเป็นสัญญาณแม่เหล็กไปทั่วโลกรอบตัวจับคู่ชีพจรนั้นจับคู่รูปร่างจับคู่รูปแบบนั้นมันจะเป็นฟิสิกส์ง่ายๆที่จะรับข้อมูลนั้นเข้าสู่ทารกในครรภ์ซึ่งตอนนี้มีการเรียนรู้ชีวิตที่ผ่านมาแล้วมันสามารถเติบโตขึ้นได้มีโอกาสที่ดีที่จะการเดินทางไปอย่าง ด้านบนของบันไดทางสังคมมันมีโอกาสที่ดีที่จะถ่ายทอด DNA ของมันหรือได้รับความช่วยเหลือสำหรับเด็กมากกว่าที่คนอื่นจะทำ เรามีวิธีการกลไกความกดดันด้านวิวัฒนาการเรามีทุกอย่างตามลำดับและสิ่งนี้ทำให้มันเป็นสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่รวบรวมไว้อย่างดีเพียงพอที่วารสารวิทยาศาสตร์อย่างน้อย1 เล่มยินดีที่จะตีพิมพ์มันเป็นสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ฉันไม่ได้นำเสนอในการบรรยายครั้งก่อนแต่ฉันทำการนำเสนอในการบรรยายครั้งล่าสุดเราได้อะไรเราได้รับการกลับชาติมาเกิดเป็นวิทยาศาสตร์ ฉันไม่เคยมีโอกาสนำเอาความเชื่อทางศาสนาแบบดั้งเดิมใดๆมาใช้เป็นหลักฐานของทฤษฎีนี้ มันคือวิทยาศาสตร์ทั้งหมด มันคือดาร์วิน มันคือฟิสิกส์นิดหน่อย มันคือมนุษยวิทยามากมาย มันเกี่ยวข้องกับการยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นเพียงสายพันธุ์ทางสังคมหรือภาษาเราทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตทางสังคมเราทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตเราทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตดังนั้นฉันจึงกล้าที่จะเรียกสิ่งนี้ว่าศาสตร์ใหม่แห่งการกลับชาติมาเกิดของดาร์วินตอนนี้มีคำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้ และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดใหม่ใช่ไหม ฉันเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้ว แต่ฉันจะทำมันอีกครั้งอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เกิดใหม่คือจิตสำนึกของเรา จิตสำนึกของเราคือจิตสำนึกของเราที่ชี้นำพฤติกรรมของเราอย่างมีประสิทธิผลและปรับเปลี่ยนได้ มันให้ข้อมูลที่ช่วยให้เราอยู่รอดได้และนั่นคือทั้งหมดที่เราต้องการ เราอาจจำสิ่งต่างๆจากชาติก่อนได้แต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกที่จะเอาสิ่งนั้นมาวางไว้บนโต๊ะเพื่อสร้างทฤษฎีหรือเพื่อทำความเข้าใจมัน มีคนเคยถามทาไลลามะผู้มีชื่อเสียงในเรื่องชาติก่อนว่าคุณจำชาติที่แล้วของคุณได้ไหมเขาบอกว่าจำชาติที่แล้วของฉันได้ไหมฉันจำไม่ได้ว่าฉันกินอะไรเป็นอาหารเช้าเราจำสิ่งต่างๆจากชาติที่แล้วได้หรือไม่เป็นไปได้แต่ไม่ใช่สิ่งที่พฤติกรรมหลักถูกสร้างขึ้นมาบางทีหลังจากหลายชั่วอายุคนกลับชาติมาเกิดใหม่ได้แต่จดจำเพียงรู้ว่าสภาวะจิตสำนึกใดที่ช่วยเราและสภาวะใดที่ทำร้ายเราก็อาจจะสามารถแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมในนั้นได้ เพื่อว่าในเวลานี้หลายพันปีอาจจะมากถึง200,000 ปีต่อมาเราก็จะได้มีข้อมูลต่างๆนานาชนิดที่มาจากชาติที่แล้วซึ่งเราเองก็ไม่ทราบมาก่อนถ้ามันเหมือนกับ DNA ของเราถ้ามันเหมือนกับความฝันของเราถ้ามันเหมือนกับช่วงเวลาธรรมดาของการใช้ชีวิตส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นข้อมูลขยะแปรงฟันกี่ครั้งแล้วโดนบอกจะตายคุณจำเหตุการณ์การแปรงฟันได้กี่ครั้งคุณทำมันทุกวันคุณจำไม่ได้มันไม่สำคัญดังนั้นสิ่งที่จำได้มากมายอาจไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุ้มค่าเลย คำถามใหญ่เราจะกลับชาติมาเกิดไหม ฉันจะเกิดใหม่หรือไม่
พื่อที่จะตอบคำถามนั้นไม่ว่าคำตอบใดก็ตามที่คุณเสนอสำหรับคำถามที่ว่าฉันในฐานะปัจเจกบุคคลหรือคุณในฐานะปัจเจกบุคคลที่ไม่เหมือนใครหรือคุณในฐานะตัวอย่างอันเป็นเอกลักษณ์ของมนุษยชาติจะต้องกลับชาติมาเกิดหรือไม่คุณต้องมีแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองเป็นและถ้าไม่มีสิ่งนั้นคุณก็ไม่สามารถตอบคำถามได้หรือจะพูดได้ว่าแน่นอนฉันจะอยู่แต่แล้วฉันก็รู้ว่าฉันจะรอดฉันจะไปต่อฉันดูงานเรื่องของฉันไม่ใช่กฎลวดมรณะนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปแต่ดังที่เราได้อธิบายไปในการบรรยายครั้งล่าสุดนั่นอาจเป็นการรับรู้ลวงตาที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อแนะนำคุณในบางวิธีโดยไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงดังนั้นเราจะต้องดูที่ตนเองเพื่อที่จะเข้าใจว่าตนเองกลับชาติมาเกิดหรือไม่หัวข้อบรรยายในสัปดาห์หน้าจะเป็นการรัดสู้และตัวตนและเราจะใช้เวลาอย่างมากในการอย่างรากลึกและดูว่าตัวตนคืออะไรเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่นาทีเราก็มีทารกในครรภ์ของเลโอนาร์โด ดาวินชีปรากฏบนหน้าจอแล้วฉันเสร็จแล้วและฉันจะเพิ่มสมมติฐานของฉันว่าไม่มีสมมติฐานใดจะดีได้เว้นแต่จะมีวิธีที่จะตั้งสมมติฐานขึ้นมาเพื่อพยายามปลอมแปลงมันจากนั้นสมมติฐานก็จะรอดพ้นจากกระบวนการปลอมแปลงตามชื่อนั้นเขาเป็นนักปรัชญาวิทยาศาสตร์ที่มีอิทธิพลมากดังนั้นเพื่อให้สมมติฐานนี้กลับมาบ้านและทำให้มันเป็นจริงสำหรับนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนผมคงต้องเสนอวิธีทดสอบมันและตอนนี้วิธีการนั้นยังไม่มีแต่ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะสามารถอ่านเนื้อหาข้อมูลของสนามแม่เหล็กได้และเมื่อวันนั้นมาถึงถ้าเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมแม่เหล็กแบบปิดรอบๆห้องผู้ป่วยหนักได้ก็มีคนเสียชีวิตและไม่มีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างที่ละเอียดของสนามแม่เหล็กในห้องนั้นอาจเป็นทุกอย่างที่ฉันมีบอกว่าคืนนี้ผิดแต่เพื่อที่จะเสนอทฤษฎีอย่างมีความรับผิดชอบคุณต้องมีวิธีที่จะทำให้ทฤษฎีนั้นผิดหากคุณยืนกรานที่จะพูดถูกมันก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์อีกต่อไปคุณยินดีมาก